สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะใครที่อยากรู้เรื่องต่างดาวนะคะจะมีคลิปนะคะการถอดคลิปเพราะว่าอันนี้เป็นการสัมภาษณ์ของนะคะวินดี้เคนเนดีซึ่งเป็นคนที่ชาแนลนะคะเป็นเหมือนติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวนะคะเขาเหมือนการช n น e ลิ n งเนี่ยเป็นการเอาจริงๆนะคะเป็นคนไทยก็คือร่างทรงอะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นการถอดคลิปมาจากนะคะ Michael Sandler Inspiration นะคะคลิปนี้เนี่ยมนุษย์ต่างดาวเขาก็จะบอกถึงนะคะว่าพวกเขากำลังจะเผยตัวนะคะมีแนวโน้มที่พวกเขาจะเผยตัวในปี 2026 มีเส้นตายที่ให้รัฐบาลบนโลกเนี่ยเปิดเผยข้อมูลการมีอยู่ของพวกเขาแล้วนะคะแล้วก็เขาก็มาบอกว่าต้นกำเนิดของมนุษย์เนี่ยมาจากไหนการเงินและวิถีชีวิตในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องระเบิดนิวเคลียร์ว่าพวกเขาเนี่ยมีการปกป้องป้องกันสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วยังไงนะคะแล้วว่าผลข้างเคียงหรือว่าอันตรายของระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ต่างดาวเนี่ยเป็นผู้ปกป้องนะคะและคอยช่วยเหลือมนุษยชาติอย่างไรและพวกเขาเนี่ยก็ให้คำแนะนำนะคะทางการพัฒนาจิตใจยกระดับจิตสำนึกคือการเสริมพลังจิตใจให้พวกเรานะคะให้พวกเรากลับมาฟังเสียงหัวใจและร่างกายของพวกเราอีกครั้งวิธีการนะคะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ยังไงให้มีความสุขเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในปี 2024 ถึง 2025 นะคะและที่ผ่านมาในอดีตการใช้จิตโดนบันดาลทำอย่างไรนะคะแล้วก็พีระมิดมาจากไหนพวกเราเนี่ยถูกควบคุมอย่างไรนะคะแล้วก็มีต่างดาวนะคะอะไรบ้างที่อาศัยอยู่บนโลกของเราแล้วเขาก็พูดถึงพวกจักรวาลแล้วก็อะไรต่างๆคลิปนี้อาจจะดูยาวนิดนึงนะแต่ว่าอันเนี้ยชีก็อินโทรให้ดูก่อนว่าให้ผู้ชมฟังก่อนว่าเขามาบอกอะไรบ้างนะคะเพราะว่าชีดอะคือเอาจริงๆแล้วเป็นคนที่มีแพชชั่นเรื่องต่างดาวมาตั้งแต่เด็กนะเราก็แบบเหมือนอยากรู้อยากเห็นนะซึ่งมันกลายเป็นว่าอ๋อ higher self เราคือจริงๆแล้วพวกเราก็มาจากต่างดาวนี่แหละพวกเราเป็นซาซีดนะคะการที่เรามาอยู่บนโลกนี้นั้นไม่บังเอิญเพราะฉะนั้นแล้วนะคะขอให้คุณเปิดใจฟังด้วยหัวใจเปิดกว้างนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการฟังเพราะว่าบทความเนี้ยจริงๆแล้วที่ชิดน่าสนใจเพราะเมื่อก่อนนะมีความรู้สึกว่าแต่ว่าพอลองเข้าไปฟังใช่ไหมตอนแรกเราก็รู้สึกต่อต้านนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นยังแบบไม่ค่อยตื่นดีนะ ยังมีอีโก้อัตตาอยู่แต่พอลองเข้าไปฟังอะค่ะใจความที่ต่างดาวเขามาบอกต่างดาวที่เป็นฝ่ายแสงนะคะฝ่ายท่านสว่างเนี่ยเขามาบอกเราแก่นนะคะข้อความของเขาเลยคือให้พวกเราใช้ชีวิตด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกภายในของเราเพราะว่าการที่คุณจะไปฟังอะไรที่เป็นข้อมูลพวกเนี้ยคุณต้องหาสังเกตว่าถ้าเขามาด้วยความรักอะค่ะเขาจะไม่ได้บอกว่าให้ไปเคารพเขาให้ให้ให้คุณอยู่ภายใต้ความกลัวถ้าไม่เชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเขามาด้วยความรักเนี่ยเขาก็แค่จะบอกว่ามาแล้วก็เชื่อสัญชาตญาณของเรากลับมาจูนภายในให้ออกกำลังกายดื่มน้ำใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เฮลตี้แล้วก็ไปกลับคืนสู่ธรรมชาติไปกราวดิ้งอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วชิดก็เป็นคนหนึ่งเลยนะว่าเราฟังตอนแรกเราก็แบบเราลองเอามาปรับใช้กับตัวเองแล้วมันมองว่าเรากลับมาจูนกับ higher self หรือตัวตนที่แท้จริงของเราคือแบบได้ดีมากเพราะฉะนั้นชิก็เลยหลังจากนั้นก็เลยอ่ามีคลิปที่เด้งขึ้นมานะคะเหมือนจักรวาลไฮเซลฉันก็ส่งเข้ามาแล้วว่าเราควรต้องได้รู้ได้เห็นถึงเวลาที่เราต้องได้รู้ได้เห็นอะไรบ้างแล้วก็บทความของที่แปลมาเนี่ยก็ไปสอดคล้องนะคะก็คือคุณเกรกไบเดนซึ่งเกรกไบเดนเนี่ยเป็นเพื่อนกับดรโจดิสเพนซาเขาศึกษาเรื่องกฎการใช้จิตนะคะจิตของมนุษย์แล้วการสอดคล้องนะคะ
กับหัวใจและสมองคือเขาเรียกว่า brain coherence นะคะก็คือสมองของเรากับหัวใจของเราอ่ะมันต้องสอดคล้องกันเพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่แล้วเราไม่ได้ใช้ปัญญาอย่างรู้ higher self ของเราอ่ะเพราะว่าสมองกับหัวใจมันตีกันความคิดสมองคิดไปอีกอย่างหนึ่งคิดลบไปอีกอย่างหัวใจคิดไปอีกอย่างเนี่ยค่ะมันเลยทำให้เราต้องกลับมาจูนเพื่อทำให้นะคะ power ของเรากลับมาเพราะว่าเขาว่าต่างดาวเขาจะบอกเสมอว่า power ทุกอย่างนะคะอำนาจทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเราเพราะถ้าเราไม่รู้จักอำนาจการใช้จิตโดนบันดาลของเราเองควบคุมสถานการณ์หมายถึงว่าส่งออกไปอะค่ะถ้าเราไม่รู้จักคนอื่นก็จะควบคุมเราเช่นกันเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆที่สนใจในด้านมนุษย์ต่างดาวนะคะก็เดี๋ยวเราพร้อมแล้วมาฟังกันเลยนะคะคลิปบทสนทนานี้นะคะชื่อแปลเป็นภาษาก็คือการติดต่อใกล้เข้ามาแล้วชาวพรีเดนส์พูดระหว่างการ channeling ที่ทรงพลังเปลี่ยนโลกโดยเวนดี้เคนเนดีจากช่อง Michael Sandler Inspiration ค่ะเดี๋ยวเขาขยายนิดนึงนะคะชาวพรีเดนส์คือกลุ่มรูปธรรมนะคะมิติที่ 9เขามาจากกลุ่มดาวลูกไก่นะคะคือดาวพีเดียนส์นั่นเองเขาเป็นต่างดาวนะคะที่เขามาช่วยโลกและการ channeling ผ่านคุณเวนดี้เคนเนดีพวกเราเคยได้ยินนะคะเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมากมายนะคะและความสงสัยทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะคลิปนี้อาจจะมีคำตอบให้คุณค่ะเดี๋ยวขอเล่าประวัติของเวนดี้เคนเนดีก่อนนะคะเวนดี้เคนเนดีเนี่ยเขาเป็นคนที่ channeling นะคะสื่อสารนะคะกับนะคะกาแล็กติกและทูตสวรรค์ต่างๆนะคะชาวพีเดียนส์มายาวนานกว่า25 ปีเขาบอกว่าถ้าการติดต่อนะคะอย่างสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะจุดประกายเพื่อมนุษยชาติอย่างไรนะคะการติดต่อก็คือการที่เขามนุษย์ต่างดาวครอบครัวต่างดาวของเราเขาโชว์อัพนะคะปรากฏตัวขึ้นมาบนโลกนี้แบบ Official Grand Opening นั่นเองค่ะทุกคนเวนดี้เคนเนดีเขาบอกว่าน่าจะเป็นอีก 2-3 ปีข้างหน้าในระดับกลุ่มขนาดใหญ่แต่ว่าในระดับบุคคลพวกเราอะค่ะมีการติดต่อระดับบุคคลมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนั่นก็คือการที่เขาคือเอาจริงๆแล้วนะคะสำหรับชีทนะคะ Higher Self ของชีทเขาก็มาจากเนี่ยค่ะมิติต่างๆเขาสลับหมุนเวียน Higher Self ของเรามันจะเขาพอถึงเวลาเราอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาในแต่ละหน้าที่นะคะชีก็ในสัญชาตญาณเนี่ยก็คือเขากลุ่ม PADS เนี่ยก็เป็น Higher Self ของชีเช่นกันนะคะเขาก็ส่งข้อมูลเขามาทางความฝันหรือว่าเนี่ยค่ะมาแบบมอบภารกิจให้อันนี้พูดด้วยหัวใจเปิดกว้างฟังด้วยหัวใจเปิดกว้างก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันไม่บังเอิญนะคะที่ชีทมานั่งพูดถึงคลิปนี้นะคะแล้วก็ในระดับบุคคลเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะเขาจะส่งเป็นคลิปก่อนให้ทำให้ความรู้จักเขาว่าเขาเป็นใครอย่างเงี้ยแล้วเราถ้าใครที่รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกฟังแล้วขนลุกรู้สึกฟังแล้วแบบน้ำตาไหลสั่นสะเทือนนั่นแหละค่ะ นั่นคือคลิปหรือข้อมูลของคุณนะคะแล้วเราไปกันต่อค่ะเขาบอกว่านะคะย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะคะไปดูคัมภีร์ต่างๆนะคะจากอินเดียและภาษาสันสกฤตเห็นว่านะคะพวกเราได้รับการติดต่อสิ่งมีชีวิตจากกาแล็กซี่มาอย่างยาวนานแล้วนะคะพวกเราย้อนกลับไปนะคะพวกเขาข้อมูลต่างๆเพื่อนๆอาจจะไปค้นดูได้นะคะว่าเขาไม่มีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขามาบอกวิทยาการใช้ชีวิตของเราหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขามามอบเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่ทำให้มนุษย์พัฒนานะคะจนมาถึงทุกวันนี้เขาบอกว่าเพราะสิ่งที่เราทำที่นี่ส่งผลกระทบต่อนะคะจักรวาลของเราจริงๆโลกเนี่ยเป็นสถานที่ที่พิเศษมากนะคะที่ผู้บรรยายนะคะนำทางเขาบอกว่าโลกเป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่เราเคยได้รับนะคะสายพันธุกรรมมาจากนะคะดาวหลายพันดวงโดยเชื่อมนะคะโยงพันธุกรรมในขณะ
ที่เรานะคะกำลังผ่านกระบวนการยกระดับทางจิตวิญญาณเพราะเรามีลักษณะเป็นโฮโลแกรมที่เกิดขึ้นที่นี่ภายในตัวของเรานะคะเกิดขึ้นเพราะสายพันธุ์ที่เชื่อมโยงนะคะกันจนตลอดถึงนะคะแง่มุมต่างๆในตัวของเราเนี่ยที่กำลังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ซึ่งอาจนะคะจะเป็นเมื่อ 3,000 ปีในอดีตหรือ 3,000 ปีในอนาคตที่ข้อมูลจะถูกส่งออกไปและมีความสามารถนะคะในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทั่วจักรวาลค่ะแล้วก็เวนดี้เขาก็บอกว่าพื้นฐานนะคะ DNA ของพวกเราเนี่ยเป็นลูกหลานจากต่างดาวผู้นำทางบอกว่าพวกเรามีเชื้อสายนะคะมาจาก5 เผ่าพันธุ์ที่บริจาควัตถุดิบหลักมาให้แก่เราแล้วนะคะบอกว่าชีวิตที่เหลือนะคะบนโลกนี้นะคะมาจากนะคะดาวประมาณ 9-7 ระบบนะคะที่มีพลังงานเป็น DNA มาจากที่นั่นได้แก่นะคะดาวอัตุรัสซีเรียสโอไรออนคาซิโอเปียนะคะลีลาและพีดิสอย่างไรก็ตามนะคะพวกเราแสดงออกตามโปรแกรมตามต้นฉบับและแนวคิดก็คือเพื่อดูว่าเราจะเข้าสู่สภาวะของความหนาแน่นที่ทำให้ลืมไปว่าพวกเราเป็นใครและเป็นอะไรอย่างแท้จริงเพราะมันแตกต่างไปจากชีวิตวิถีเดิมตามธรรมชาติของเรามันเป็นวิธีนะคะที่จะสำรวจสิ่งใหม่ๆในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครเมื่อเราเข้าสู่ความหนาแน่นเราก็คิดว่านะคะเราจะจำได้ไหมว่าตัวเองเป็นใครนะคะทำให้เหมือนกับการกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะในนั่นคือเกมตอนนี้ที่เราอยู่และระบบดวงดาวอื่นๆก็เคยผ่านกระบวนการเหล่านี้มาแล้วนะคะพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องมีชิ้นส่วนทั้งหมดในรูปแบบที่เรามีนะคะเหมือนนะคะคุณกำลังต่อเลโก้คุณสามารถสร้างสรรค์อะไรได้จากเลโก้100ตัวและจะสร้างอะไรนะคะจากเลโก้ที่มี100,000ตัวเหมือนเราจะต้องเหมือนพัฒนาค่ะความหนาแน่นในที่นี้ก็คือการที่เราถูกภาวะการที่เรามาเกิดในร่างนี้ในชาตินี้ค่ะในโลกนี้เราจะต้องถูกทำให้ลืมนั่นเองนะคะนั่นคือความหนาแน่นนะคะเพราะว่าการที่เราจะเป็นมิติบนหรือมิติสูงกว่ามันเป็นนะคะสภาวะจิตที่มีแต่ความรักนะคะมีแต่อิสระเพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่บนโลกเราซึ่งอารมณ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ที่เหมือนแรงสั่นสะเทือนมันลดต่ำลงค่ะมันคือความหนาแน่นอันนี้อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะคะแล้วเขาก็บอกว่าตัวนั้นนะคะคือสิ่งที่นำทางพวกเรานะอธิบายได้ว่าความแตกต่างเล็กๆน้อยๆมากมายให้เล่นและสำรวจเนื่องจากนะคะสายพันธุกรรมที่เราได้รับสิทธิ์การเข้าถึงจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์นะคะที่น่าสนใจมากกว่าการใช้กระบวนการนะคะลดระดับและกลับออกมาดังนั้นนะคะมันคือการออกแบบการสร้างนะคะอันนี้เป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นครั้งที่3แล้วนะคะ2ครั้งที่ถูกทำขึ้นมามันล้มเหลวนะคะไม่ประสบความสำเร็จแต่พวกเขาบอกว่าตอนนี้นะคะพวกเรามนุษยชาติโลกนี้กำลังมาถูกทางมันเป็นการแข่งขันที่หนักหนานะคะมันเป็นข้อตกลงที่ทำเสร็จสิ้นแล้วและเรานะคะก็เหมือนหาทางที่จะผ่านมันไปได้และเลือกอย่างตรงไปตรงมาในระดับจิตสำนึกว่าความเป็นจริงนะคะเวอร์ชั่นไหนที่เราจะไปต่อนะคะเมื่อเราผ่านนะคะไปได้อันนี้จะเป็นบทสนทนาที่แตกต่างไปอีกเรื่องนึงเลยเรื่องของนะคะเส้นเวลาและเวลาอันนี้ก็เราอาจจะไปพูดถึงจุดนั้นก็ได้นะคะอันนี้วินดี้บอกนะคะแล้วเขาบอกว่าย้อนกลับไปเรื่องซีรีส์ The Matrix นะคะถ้าเพื่อนๆเคยดูเราขอย้อนไปถึงวิดีโอนี้สั้นๆนะคะเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันทำให้นะคะที่ทำให้เขาดูว่ามนุษยชาติถูกฉีดเข้าไปในเครื่องสร้างโลกจำลองหลายครั้งแต่ล้มเหลวนะคะแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถทำได้สำเร็จนะคะ
แล้วเขาก็ผู้สัมภาษณ์ก็ถามว่าแล้วทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จในก่อนหน้านี้แล้วเวนดี้ก็บอกว่าเนื่องจากนะคะตัวแปรทั้งหมดที่เรามีสภาวะอารมณ์อย่างหลากหลายมากนะซึ่งการทดลองแบบอื่นไม่มีนะคะเราเรียกโลกเราว่าดาวเคราะห์เจ้าอารมณ์นะคะหากคุณต้องการไปที่ไหนสักแห่งในจักรวาลที่เพื่อที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสภาวะอารมณ์คุณต้องมาที่โลกนี้และอาจมีบางวันที่เราคิดว่าทำไมหนอเราถึงเลือกมานะคะ มายังโลกนี้และผู้นำทางก็ยืนการบอกว่าพวกเราได้รับตั๋วทองคำนะคะในฐานะจิตวิญญาณที่เรามาที่นี่จริงๆที่เราก่อนที่เราจะมาเกิดนะคะเราทำโซแพนไว้เราอยากมาเล่นมาสร้างสรรค์ที่นี่จริงๆนะคะและนี่ก็เป็นสิ่งที่พิเศษเอามากๆแต่พวกคุณลืมไงพวกเราก็ลืมดิฉันก็ลืมนะคะมาถึงแบบตอนแรกเหมือนเกมนี้มันดูสนุกตื่นเต้นจังเลยอ่ะแต่พอสมมุติซื้อเกมมาอันนึงแต่พอได้ลองเล่นจริงโหแม่งยากด่านกว่าจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆอันนี้ชิดตีความออกมาอีกทีนะแล้วเวนดี้ก็บอกว่ามีระบบดวงดาวอื่นๆนะคะที่ไม่มีสภาวะอารมณ์แบบที่พวกเรามีนะคะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเราที่จะทำความเข้าใจนะคะเพราะว่าเราก็เป็นของเราแบบนี้ถูกสร้างมานะคะในแต่ถ้าคุณนะคะมีเพียงแค่5-6อารมณ์มีขอบเขตทางอารมณ์ที่ไม่มากนักนะคะนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่อารยธรรมหรือดาวเคราะห์ดวงนั้นนะคะต้องการที่จะเน้นไปถึงพิมพ์เขียวที่พวกเขาเป็นวิธีที่พวกเขาเพื่อใช้เพื่อความสำรวจกับความคิดสร้างสรรค์และความรักความงามดังนั้นนะคะขอบเขตทางด้านอารมณ์จะไม่เหมือนที่เรามีนะคะมันก็จะดูแปลกสำหรับเรามากนะคะบางครั้งที่ยากสำหรับเราที่จะทำความเข้าใจเพราะเรามีอารมณ์อันแสนจะสุดโต่งนะคะในโลกของเราบางครั้งมีประสบการณ์ทางอารมณ์ที่มืดมนและหนักหน่วงนะคะจากนั้นเราก็จะมีสภาวะอารมณ์ที่เบามากนั่นช่วยนะคะให้เราสามารถเข้าถึงความถี่ในการเมตตากรุณาในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของจักรวาลนั่นเองค่ะก็คืออารมณ์ที่สุดโต่งก็คือ อารมณ์เบามากอ่ะนั่นแหละค่ะคือความรักความปล่อยวางการผ่อนคลายอันนี้คือที่แบบชีทออกมาทำช่องแล้วบอกว่าเพื่อนๆปล่อยวางนะคะ แล้วเขาบอกว่าและนั่นคือนะคะสิ่งที่ผู้นำทางให้เป็นของขวัญที่เรามีกับจักรวาลเมื่อเราผ่านกระบวนการยกระดับอันที่ทำให้เรานะคะเข้าถึงความเมตตากรุณาและสามารถไปถึงทั่วจักรวาลและส่งออกไปให้กับบางสายพันธุ์ที่เขาอาจกำลังเผชิญช่วงเวลานะคะที่ยากลำบากพวกเขานะคะก็ที่เอาแต่มุ่งแต่ความสนใจไปในทางด้านสติปัญญาอย่างเดียวพวกเขาไม่ได้สัมผัสอารมณ์ของตัวเองมันช่วยให้พวกเขาเยียวยาและกลับมาในจุดที่สมดุลมากขึ้นนะคะภายในโครงสร้างของจักรวาลนั้นจึงจำเป็นที่ต้องมีนะคะการทดลองนะคะในส่วนหนึ่งว่าทำไมมันถึงเวิร์กนั่นเองค่ะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเพราะว่าการที่เรามาอยู่โลกนี้ค่ะทุกประสบการณ์ของเราถูกบันทึกนะคะว่ามันเป็นเหมือนการทดลองว่าเรารู้สึกยังไงเวลาเรามีด้านมืดเราออกมายังไงเรากว่าที่เราจะออกจากอารมณ์เดอะดาร์กไซด์อะค่ะเราให้อภัยให้เมตตาให้มีความเมตตาอย่างไรนะคะเพื่อความรักความเมตตาเนี่ยมันก็จะถูกแผ่นะคะความรักของเรามันเป็นคลื่นนะคะแล้วจะถูกแผ่ออกไปก็ถ้าใครนะคะอยากช่วยโลกเอาจริงๆแล้วคุณแค่เป็นคนที่มีความสุขแล้วก็แผ่ขยายให้ความรักความเมตตากับคนอื่นแค่นี้คุณก็สามารถช่วยโลกนะคะมวลมนุษยชาติและช่วยจักรวาลของเราได้แล้วค่ะต่อหัวข้อต่อไปนะคะเขาก็บอกว่าทำไมถึงสร้างมนุษย์ขึ้นมาถ้ามนุษย์เป็นแค่ทารกที่เกิดมาพร้อมความเมตตากรุณาที่มีมากกว่าความเห็นอกเห็นใจที่มีมากกว่าเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเป็นทารกของจักรวาลในแง่ที่ช่วยระดับ
ยกระดับทุกคนขึ้นมาได้ยังไงนะคะแล้วเฮนรี่เขาก็บอกว่าผู้นำทางนะคะอธิบายว่าตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนรู้ที่จะเป็นผู้พิทักษ์โลกนะคะและจักรวาลได้อย่างไรเมื่อเราเติบโตและในที่สุดพวกเขากล่าวว่าเมื่อเราผ่านกระบวนการนี้ในอนาคตพวกเราจะเป็นผู้พิทักษ์จักรวาลเราจะพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้เพราะจุดที่เราเริ่มนะคะจากเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตากรุณาเรามีประกายแห่งความคิดสร้างสรรค์ซึ่งไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ที่จะสามารถเข้าถึงสิ่งนี้เพราะนะคะมีสารพันธุกรรมจำนวนมากมีขอบเขตทั้งอารมณ์ที่หลากหลายที่นั่นทำให้เรานะคะมีความสามารถในการที่จะใช้จิตโดนบันดาลและสร้างสรรค์สิ่งที่น่าอัศจรรย์ได้ซึ่งนะคะยิ่งเข้าถึงได้มากขึ้นเมื่อเราออกไปจากโปรแกรมความหวาดกลัวด้วยการเคลื่อนไปสู่พื้นที่ศูนย์กลางของหัวใจที่เราจะสามารถนะคะสร้างสิ่งมหัศจรรย์และแสดงนะคะออกมาในรูปแบบที่มีความท้าทายมากกว่านะคะสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นที่จะทำได้แบบนี้เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่วิเศษมากนะคะโดยการใช้จิตโดนบันดาลเรามีอำนาจวิเศษทุกๆคนนะคะต่อไปแล้วเวนดี้เขาก็บอกว่าฉันทำงานนะคะกับผู้ร่วมทางมาเป็นระยะเวลานานมากๆฉันทำงานร่วมกับพวกเขามา29 ปีแล้วและสารนะคะแมสเสจของพวกเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนสิ่งที่พวกเขาให้เรานะคะจดจ่อในขณะนี้คือการเสริมพลังอย่างแท้จริงที่ให้เรานะคะมีความสามารถในการสร้างสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราเลือกในขณะนี้ว่าเราต้องการที่จะสร้างอะไรแทนที่จะเป็นการตอบสนองสิ่งที่เห็นพ้องในเรื่องของความเป็นไปได้และเมื่อเราพูดถึงเรื่องนะคะเวลาก็คือเครื่องหมายสำหรับความถี่ก็แค่นั้นเองนะคะมันเหมือนเป็นระบบทศนิยมดิวอี้ในห้องสมุดที่จะช่วยให้เรารู้ว่าเราจะไปหาหนังสือได้ที่ไหนนะคะและสิ่งที่เหมือนกันในเรื่องของเวลาคือมันช่วยให้เราหาความถี่นะคะเฉพาะเจาะจงเราก็เลยนะคะไม่ได้ใช้เส้นเวลาจริงๆมันเป็นแค่นะคะจากการที่เราจะต้องย้ายจากความถี่หนึ่งไปยังอีกความถี่หนึ่ง ในแต่ละขนาดนะคะเรื่อยๆหากคุณลองจินตนาการถึงนะคะทรงกลมขนาดยักษ์ที่มีทุกความเป็นไปได้และตลอดเวลาและทุกช่วงเวลาในตอนนี้ที่เคยเป็นมาจะเป็นต่อไปทั้งหมดอยู่บนผิวทรงกลมขนาดใหญ่นะคะนั้นเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเคลื่อนไปยังจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งบนทรงกลมขนาดยักษ์ที่อยู่ด้านหนึ่งนะคะซึ่งมีความถี่เป็นเฉพาะและความถี่ของเราที่จุดนั้นนะคะเกิดขึ้นอยู่ที่จิตสำนึกส่วนรวมและจิตสำนึกส่วนตัวของเราเรื่องราวของเราก็เลยมีเรื่องราวของคนส่วนรวมพากันเห็นด้วยเรื่องอย่างนะคะสงครามโลกครั้งที่1เรามีสงครามโลกครั้งที่2เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะแล้วเมื่อมีเรื่องราวส่วนตัวที่เราเลือกที่จะยึดมั่นถือมั่นนะคะที่เขาบอกว่าเมื่อตอนที่ฉันอายุ12 ปีสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นและนั่นเมื่อตอนอายุ16 ปีสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นคุณรู้เรื่องราวนะคะของเราที่เราบอกตัวเองว่านั่นมันไม่แม่นยำเสมอไปหรอกในเวอร์ชันหนึ่งของเหตุการณ์แล้วเรานะคะก็เล่นมันซ้ำๆอันนี้คือเดี๋ยวพี่ขอขยายนิดนึงนะมันคือเหตุการณ์นะคะที่เราเข้าใจมันคือเขาเรียกว่าอะไรปมทุกอย่างนะคะที่เราฉายเข้าสู่จิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะแล้วก็ความคิดที่เป็นหมู่เป็นก้อนก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนอะไรเหมือนสงครามอะค่ะเราจะโหวตให้มีสงครามหรือเราจะไม่มีโหวตให้ไม่มีสงครามเนี่ยมันคือการที่เราคิดเหมือนกันอันนี้อธิบายเพื่อนๆให้เข้าใจก่อนนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อสร้างความถี่พื้นฐานเราสร้างความเป็นจริงมาจากสิ่งนั้นบวกด้วยพลังงานที่เราส่งออกไปเป็นสิ่งที่บอกว่าเราต้องการที่จะใช้จิตโดนบันดาลเพื่อที่เราจะได้ออกจากความถี่ด้านหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานของเราเป็นความถี่ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากความถี่ที่เรายืนอยู่นั้นในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นมันเป็นเพียงแค่การนำไปสู่ความจริงที่ลึกมากขึ้นและหลงลืมไปว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นแสงสว่างนะคะอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายมากสำหรับพวกเราที่จะละทิ้งเรื่องราวพวกนั้นเมื่อเรานะคะทำอย่างนั้นเราจะนะคะไปถึงอีกด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งบ่อยครั้งนะคะเราจะเรียกนี้ว่าแบบนี้ว่ามันคือปาฏิหาริย์นะคะเราจะเห็นผู้คนที่สามารถหายจากการเจ็บป่วยได้เองหรือคนนะคะที่สามารถรับประสบการณ์จากอาการตายแล้วฟื้นหรือประสบการณ์เฉียดตายประสบการณ์เราต่างๆเหล่านั้นนะคะจะเข้าไปเปลี่ยนมุมมองต่อความเป็นจริงอย่างรุนแรงและพวกเขานะคะก็สามารถพาตัวเองไปยังอยู่ในช่วงเวลาที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงซึ่งมีความถี่พื้นฐานต่างกันมากนะคะดังนั้นแล้วนะคะสิ่งที่เราจะทำคือยึดจิตสำนึกนะคะนี้ไว้อย่างแน่นหนาและมอบภาพลวงตาของเวลาเชิงเส้นเพื่อร้อยจุดทั้งหมดเข้าหากันและมอบภาพวาดดวงตาแห่งเวลาให้เรานะคะแต่จริงๆแล้วเรากำลังเคลื่อนไปยังจุดหนึ่งและไปกระโดดไปยังอีกจุดหนึ่งและไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะคะเส้นเวลาเวอร์ชั่นของฉันซึ่งแตกต่างไปจากเส้นเวลาของคุณอย่างมากนะคะและได้มองตั้งแต่นะคะเวลาที่คุณเกิดมาจนถึงเวลาที่คุณเปลี่ยนแปลงดังนั้นคุณสามารถนะคะไปได้ทั่วและอาจจะมีช่วงเวลาที่มันบรรจบกันในแต่ละจุดที่เราสามารถเชื่อมต่อและเราได้แบ่งปันเวอร์ชั่นของเราความเป็นจริงของเราร่วมกันนะคะแล้วก็บอกว่าคุณก็ไป ได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างจากนะคะที่นั่นอย่างมากและนั่นเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเราที่จะเข้าใจนะคะจริงๆว่านั่นนำไปสู่เรื่องที่ผู้นำทางให้เราเข้าใจจริงๆก็คือไม่มีอะไรที่คงที่ไม่มีอะไรที่ถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับพลังงานที่คุณมีในตอนนี้ดังนั้นหากคุณต้องการที่จะสร้างอนาคตก็จงอยู่ในปัจจุบันขณะให้มากจงตระหนักถึงความถี่ของที่คุณต้องการและเพื่อที่จะสร้างนะคะมันไม่เกี่ยวกับภาพมากนักนะคะเพราะที่เราจะไปไม่จำเป็นต้องมีภาพสำหรับสิ่งใหม่ๆที่เราต้องการจะสร้างถ้าเรานะคะยังกลับไปที่นะคะกรอบเก่าๆภาพเดิมๆเราก็อาจไม่สามารถย้ายออกมาได้จากนะคะ จุดนั้นนะคะดังนั้นพวกเขาจึงให้เรานะคะมีการจดจ่อไปที่แก่นแท้ของการสั่นสะเทือนคือความรู้สึกนั่นเองของสิ่งที่เราต้องการที่จะใช้จิตโดนบันดาลและนั่นนะคะที่จะจำเป็นนะคะที่เป็นสิ่งที่กำหนดอนาคตของคุณและพวกเราค่ะที่เขาขยายนิดนึงนะคะเขาบอกว่าการที่เรานะคะมีความรู้สึกเนี่ยรู้สึกกับตัวเองเราสามารถแผ่ออกไปให้คนอื่นรู้สึกได้แล้วก็การที่คุณใช้จิตโดนบันดาลนะคะคุณแค่ต้องรู้สึกเหมือนเราอยากรวยใช่ไหมเรารวยเราก็ต้องมีจิตความรู้สึกของคนมั่งคั่งไม่ใช่ภาพอะค่ะเพราะว่าการที่เขาบอกว่าการที่เรามองภาพบางทีมันไปจำกัดคือจริงๆแล้วคุณอาจจะได้สิ่งที่มันมากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้เขาให้เรานะคะจดจ่อไปที่ความรู้สึกนะคะไม่ใช่ภาพสักเท่าไหร่นะคะความรู้สึกความสั่นสะเทือนความรู้สึกถึงความรักความรู้สึกของครอบครัวอบอุ่นความรู้สึกถึงความมั่นคงความรู้สึกของความแบบเงินทองไหลมาเทมาความมั่งคั่งอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขยายให้เพื่อนๆก่อนนะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณคิดถึงนะคะปัจจุบันและอดีตเป็นหนึ่งเดียวกันที่ทุกๆอย่างนะคะกำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกัน
ดังนั้นไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกทางเลือกแบบ A นะคะหรือในทางเลือกแบบ B เช้าวันนี้ก็ตามมันจะสามารถนำคุณไปสู่วิถีชีวิตที่แตกต่างไปสำหรับคุณในวันนั้นนะคะทั้งที่ความเป็นจริงก็คือมันเป็นเรื่องเดียวกันที่นะคะพวกเขาสามารถดูและเห็นความน่าจะเป็นและนะคะบทสนทนาที่พวกเราจะคุยกันต่อไปนี้ก็คืออยู่ที่คุณนะคะอยู่ที่จุดยืนของคุณในมุมมองที่คุณมีต่อช่วงเวลาปัจจุบันแต่พวกเขาไม่สามารถให้นะคะสิ่งต่างๆที่เป็นคำตอบที่แน่นอนให้แก่คุณได้และพวกเขาจะหลีกเลี่ยงที่จะทำเช่นนั้นด้วยนะคะเพราะว่าพวกเขาต้องการให้คุณสร้างความเป็นจริงขึ้นมาเองแทนที่พวกเขาจะบอกถึงคุณถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นและจากนั้นนะคะคุณก็จะเริ่มจดจ่อไปยังสิ่งนั้นจนมันสามารถกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ดังนั้นนะคะพวกเขาจึงเป็นผู้พิทักษ์เวลาพวกเขาเป็นผู้พิทักษ์ความถี่นั้นนะคะคือมนุษย์ต่างดาวหรือว่านางฟ้าทูตฟ้าเขาเรียกว่าแองเจิลหรือว่า higher self หรือใครต่างๆที่เขาจะไม่นะคะชี้นำเขาจะไม่บอกคำตอบตายตัวเขาให้พวกเราตัดสินใจเองนะคะแล้วเขาก็บอกว่าดังนั้นนะคะเขาเป็นผู้พิทักษ์เวลาและเป็นผู้พิทักษ์ความถี่นี่คือความเชี่ยวชาญพิเศษของพวกเราดังนั้นพวกเขานะคะจะดูทั้งหมดนั่นและความเป็นไปได้ที่จะเกิดผลกระทบแบบละลอกคลื่นนะคะกับข้อมูลที่พวกเขาให้กับเราและเหมือนว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่มาจากตรงนั้นพวกเขาต้องการให้พวกเรามีพลังมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และกลับมาถึงเรื่องที่ว่าคุณต้องการอะไรและคุณต้องการที่จะเห็นอะไรนะคะนั่นแหละเขาก็เวนดี้เขาบอกว่าผู้นำทางคือต่างดาวเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนใครที่ชอบดูดวงอะเนี่ยเวลามีใครมาบอกคุณนะคะว่าคุณจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วบางทีมันเกิดขึ้นจริงเพราะบางทีใจคุณไปจดจ่อเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่คุณจะทำอะไรพวกนี้คือจริงๆแล้วอะคำตอบมันอยู่ในหัวใจของคุณมันมาจากอะไรที่คุณแบบทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุขจังเลยรู้สึกตื่นเต้นเวลาจะตัดสินใจอะไรแต่ว่าถ้ามันมีความกลัวความกังวลความแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยคุณให้สังเกตนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคือต่างดาวเขาบอกให้พวกเราเชื่อใจตัวเองและตัดสินใจเลือกในแบบของตัวเองนะคะและเวนดี้ก็ได้พูดถึงนะคะผู้นำทางบอกว่าช่วงเวลาปีตั้งแต่ 2019 นะคะช่วงโควิดล็อกดาวน์นั่นเองถึง 2026 มันเป็นสงครามแห่งความถี่นั่นคือวิธีที่มันถูกอ้างอิงในอนาคตเรากำลังผ่านช่วงเวลาที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆกำลังโต้ตอบกับเราเช่นเดียวกับมนุษย์ที่แย่งชิงนะคะการควบคุมความถี่ของพวกเราเองนั่นคือชนชั้นปกครองที่เขาพยายามนะคะควบคุมความคิดความเขาเรียกว่าอะไรอะความควบคุมจากสิ่งโฆษณาสื่อต่างๆนะคะให้พวกเรากลัวหวาดกลัวนั่นเองและพวกเขาควบคุมพยายามควบคุมอารมณ์และร่างกายของพวกเราและประเด็นทั้งหมดจากมุมมองของเราคือการหวนคืนนะคะพลังงานสำหรับเรามันเป็นการสะท้อนและเราไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันคือพลังของพวกเราจะนะคะมีคนอื่นก็จะเอาไปใช้ดังนั้นคือโอกาสที่พวกเรานะคะจะต้องตัดสินใจว่าพวกเราต้องการใช้พลังงานของพวกเราอย่างไรนะคะที่เราต้องการก็คือให้จดจ่อไปที่นะคะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมุ่งไปเพราะตอนนี้มีการบงการมากมายเกิดขึ้นและนะคะสามารถเห็นได้ชัดนะคะว่าตอนนี้มนุษยชาติจำนวนมากมีการตื่นรู้ตระหนักรู้มากขึ้นนะคะว่าข้อมูลถูกปั่นขึ้นอย่างไรในเรื่องราวที่กำลังถูกบอกเล่าและคุณรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมาบนโลกนี้เป็นระยะเวลานานมากแล้วนะคะมองดูบางเรื่องง่ายๆอย่างพวกการโฆษณานะคะพวกเขากำลังพยายามเสนอภาพนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับคุณเพื่อหลอกล่อ
ให้คุณมีวิธีการคิดหรือปรารถนาสิ่งบางอย่างคือสร้างวิถีชีวิตให้พวกเรานั่นเองสามารถนะคะมันเป็นมองเห็นนั่นคือสิ่งธรรมดาธรรมดาที่สังคมนะคะพยายามจะสร้างกรอบให้พวกเรานั่นเองมันเกิดขึ้นในระดับลึกนะคะแล้วก็ผู้นำทางเห็นถึงการทุจริตมากมายนะคะมีการบิดเบือนอย่างแน่นอนและวิธีการแก้ไขปัญหาอีกครั้งคือเป็นการดึงพลังของคุณกลับมาเพื่อที่จะตัดสินใจว่าคุณอยากจะรู้สึกอย่างไรแทนที่จะเป็นการวิตกกังวลกับการบงการทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือข่าวนั่นเองค่ะข่าวทุกอย่างข้อมูลที่คุณได้รับเข้ามานะคะเรื่องลบๆมันเป็นการบงการนะ และการตระหนักรู้ว่าใช่แล้วมีคนที่ต้องการอยากที่จะควบคุมวงการพวกเราชี้นำพวกเรานะคะให้พวกเราอยู่ภายใต้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณตื่นขึ้นมานะคะตื่นรู้ว่าเรากำลังทำอะไรกับตัวเองที่ไหนและอย่างไรนะคะเรากำลังพยายามโน้มน้าวเพื่อนๆหรือคนที่เรารักให้เห็นในสิ่งต่างๆในแบบที่คุณเห็นหรือไม่เพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้สึกสบายใจว่ารู้สึกว่าคุณจะปลอดภัยเป็นที่ยอมรับหากเข้าใจซึ่งกันและกันหรือกลัวที่จะสูญเสียพวกเขาไปนี่คุณกำลังนะคะจำเป็นจะต้องพาพวกเขาไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการเพื่อให้พวกเขาอยู่หรือไม่จะทำแบบนี้เช่นเดียวกันในระดับเล็กกว่าดังนั้นจงเชื่อใจและวางใจว่าพวกเรามาอยู่ถูกที่ถูกเวลาเพื่อประสบการณ์อย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นพวกเรานะคะคงจะได้ไปอยู่อีกช่วงเวลาหนึ่งที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปอันนี้เขาพูดถึงว่าการที่คุณตื่นรู้อะค่ะ คุณไม่ต้องพยายามที่จะใครที่ยังไม่ตื่นนะคะปล่อยเขาไปก่อนนะคะอย่าไปพยายามพูดหรืออะไรที่ข้อมูลที่เขาไม่อยากฟังเพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันจะถูกต่อต้านนะคะชิคเคยมาแล้วมันเลยทำให้ทุกวันนี้พอชิคตื่นรู้นะเอาจริงๆนะถึงต้องมาพูดอยู่ใน YouTube แทนไงเพราะว่าคนที่สนใจคนที่เขาใส่ใจเรื่องนี้คนที่ข้อมูลเราจะถูกส่งไปถึงเดี๋ยว higher self เดี๋ยวทุก being อ่ะเขาจัดการ delivery ไปถึงคนที่เขาควรจะฟังเองเพราะฉะนั้นชิคก็เลยปล่อยวางสบายๆเดี๋ยวใครมาตื่นรู้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็มาถามเราเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าพยายามปลุกใครนะคะเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวพวกเขาก็มาเองแล้วถึงเวลาถ้าคุณอยากระบายคุณอยากมอบความรู้ก็เนี่ยค่ะเปิดช่องทำช่องมอบสิ่งดีๆให้แต่ความรู้ดีๆนะคะในแง่บวกอะไรเงี้ยให้เขาตื่นรู้แค่นี้คุณสามารถช่วยโลกได้แล้วหรือไม่ก็แค่ส่งความปรารถนาดีส่งความรักนั่นแหละแค่นี้เอง ง่ายๆนะคะภารกิจแล้วเขาก็บอกว่าในแง่ของความหมายนั้นนะคะว่าพวกเรากำลังถูกบีบอัดทางด้านเวลา เขาก็บอกว่าอาจดูตรงกันข้ามกับสิ่งนั้นเพื่อพาพวกเราไปที่ไหนสักแห่งระหว่างนะคะตอนปี 2026 ที่จะแตกต่างออกไปและเดินออกจากแนวดราม่าทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันจะมีดราม่ามากมายเกี่ยวกับเพื่อการตื่นรู้ดราม่าเกิดขึ้นมานะคะผู้นำทางบอกว่าดราม่าจะเกิดเมื่อคุณไม่สนใจกับสิ่งนั้นนะคะดราม่าจะสูงขึ้นและมากขึ้นในตอนที่จะเกิดที่พวกคุณนะคะไม่สนใจมากพอและผู้คนมากมายบนโลกนี้ไม่ได้ให้ความสนใจกับสถานพลังงานของพวกเขานะคะดราม่าพวกนี้ก็คือสัญญาณต่างๆที่แบบมันทำให้เราตื่นรู้นั่นเองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยอย่ามองข้ามอย่าวิ่งหนีนะ อย่าเข้าไปสู้นะอย่าเฉยๆแค่ยืนมองและทำความเข้าใจนะคะดราม่าต่างๆมาเพื่อให้พวกเรายกระดับจิตสำนึกขึ้นเพื่อให้พวกเราตื่นหรือเพื่อให้พวกเราละวางให้พวกเราให้อภัย ทั้งเราตัวเราเองและให้ผู้อภัยผู้อื่นนะคะถ้าไม่คุณไม่สนใจดราม่ามันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ คิดบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านกระบวนการนั้นมาแล้วว่าเราปล่อยแล้วว่าระวังเราดึงดูดแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆปรับใช้นะคะและเขาก็บอกว่าผู้คนรอบข้างของทุกๆคนเนี่ยคือกระจกบานใหญ่นะคะที่สะท้อนตัวตนภายในเพราะฉะนั้น
การที่มีดาร์กไซด์หรือว่าอะไรต่างๆที่รอบตัวที่เกิดขึ้นนะคะให้คุณหันกลับมานะคะว่าในใจปมในใจสิ่งในใจในตัวของคุณนะด้านมืดของคุณมันมีสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่าให้คุณแก้ไขนะคะเพราะตอนนี้นะคะกำลังมันมีความดาร์กมาเพื่อทำให้เรานะคะตื่นขึ้นและนำพาจิตสำนึกของเราเนี่ยยกระดับนะคะไปมิติที่5แล้วเขาก็พูดถึงนะคะพลังงานฟรีก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องใช้แสงแดดไม่ต้องใช้อะไรเลยอะค่ะมันจะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีวงจรที่สามารถดึงพลังจากธรรมชาติแล้วทำเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้เลยนั่นคือพลังงานฟรีนะคะไม่ต้องใช้แสงไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่มีใช้ดึงพลังงานจากแบบว่าจากที่มีอยู่บนโลกหรือจักรวาลเนี่ยแล้วใช้เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแหล่งกำเนิดไฟนะคะเขาก็ถามว่าโลกของเราอะมีอยู่แล้วหรือถูกระงับไว้เวนดี้ก็บอกว่าผู้นำทางบอกว่าพวกเราจะได้รับข้อมูลเยอะมากๆและพวกเราจะยกระดับจิตสำนึกของตนมากพอจนไม่อาจที่จะระงับยับยั้งได้อีกต่อไปในแง่ของการพัฒนานะคะในแง่หนึ่งนะคะ ET ด้วยก็เช่นกันเพราะเมื่อพวกเราได้มีการติดต่อระดับส่วนรวมของกาแล็กซี่แล้วซึ่งเราโลกของเราถ้าเขาโชว์อัพพวกเราจะกลายไปเป็นนะคะอีกหนึ่งนะของชุมชนกาแล็กซี่เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเกมมันจะเปลี่ยนไปเลยอย่างแท้จริงเพราะคำถามแรกที่พวกเขาจะมาที่โลกนี้นะคะคำถามแรกที่เขาจะพวกเราจะถามเขาก็คือคุณมาที่นี่ได้ยังไงคะอะไรคือแหล่งพลังงานของพวกคุณนะคะแล้วเขาจะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปอย่างสิ้นเชิงของโครงสร้างทางการเมืองและโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมของโลกและผู้นำทางบอกว่าในอีก2 ปีคือ 2026 นั่นเองนะคะถ้าคุณต้องการจะพูดคุยกับ The P นะคะหรือว่าผู้นำทางหรือชาว Pleiadians ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่ามีแนวโน้มที่ชัดเจนที่จะเกิดขึ้นภายในปี 2026 เนื่องจากมีเส้นตายที่ให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลอย่างครบถ้วนเพราะพวกเขาเห็นถึงผลกระทบของสิ่งที่จะกลายเป็นนะคะในอนาคตนะคะแล้วข้อมูลเนี้ยก็สอดคล้องกับนะคะดร.สตีเวน เกลียร์นะคะว่าที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งโครงการเปิดเผยข้อมูลของรัฐบาลในเรื่องของต่างดาวที่พูดสอดคล้องกันว่ารัฐบาลบนโลกของเรานะคะได้รับเส้นตายแล้วถ้าหากคุณไม่เผยแพร่ต่อคนของคุณเราจะเปิดเผยตัวออกมาโอ้ยฟังแล้วขนลุกนะคะ เพราะว่าพลังงานฟรีเชดก็ได้ข้อมูลคือศึกษาเรื่องพวกนี้คืออยู่กับเทคโนโลยีเอนจิเนียริงมาตั้งแต่เด็กนะก็เรารู้ว่ามันมีคนที่คิดค้นพลังงานฟรีได้แล้วแต่ถูกหลายเขาเรียกว่าอะไรรัฐบาลหรือว่าคนที่เขามีผลประโยชน์นะคะเขาระงับไว้ทุกอย่างเลยเพื่อนๆลองไปค้นดูก็ได้นะคะว่าพลังงานฟรีคนที่คิดค้นมาได้อย่างพวกนิโคลัสเทสลาอย่างคนอื่นอย่างเงี้ยคือเขาคิดค้นกันมาได้แบบนานแล้วพวกเราจริงๆแล้วพวกเราควรจะมีพลังงานฟรีใช้ตั้งนานแล้วแต่ว่าเราถูกปิดบังเราถูกระงับไว้นะคะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะให้อภัยพวกเขาให้ความรักพวกเขาไปเนาะเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเดอะพีเขาบอกว่าผู้นำทางค่ะเขารอมาถึงจุดหนึ่งคือครอบครัวต่างดาวของเรารอเรามาถึงจุดหนึ่งที่พวกเราตื่นรู้เพราะตอนเนี้ยพวกเราเกินครึ่งค่ะตื่นรู้แล้วเพราะว่าวิวัฒนาการด้วยอินเทอร์เน็ตอะไรมากขึ้นสื่อกระแสหลักที่รัฐบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าคนมาเสพข้อมูลข่าวสารจาก YouTube จากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหูตาพวกเรามันเปิดกว้างขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเขาถึงมองเห็นการเขาเรียกว่าพวกเราพัฒนาไปสู่จุดที่แบบเรามาไกลกันมากแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเขาถึงพร้อมว่าพวก
พวกเราพร้อมแล้วนะคะที่จะกลายไปเป็นนะคะชุมชนกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ไพศาลทุกอย่างโลกข้อมูลข่าวสารนะคะเทคโนโลยีวิวัฒนาการใดๆอ่ะมันจะถูกเหมือนแบบทุกวันนี้เอาจริงๆนะเราเหมือนถูกทำให้อยู่แค่เหมือนอยู่ในกล่องอะค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้พัฒนาเมื่อก่อนนะเรายังไม่ได้พัฒนาจิตสำนึกเรามากพอเขาให้วิทยาการให้อะไรมาแต่คนที่มีผลประโยชน์เขาก็เอาไปใช้ผิดทางเพราะฉะนั้นเขาก็แค่รอมนุษยชาติของเรานะคะตื่นรู้ในระดับบุคคลก็คือพวกเรานี่แหละแล้วก็ออกมาทำช่องออกมาพูดคุยกันถึงท็อปปิกเรื่องนี้ค่ะแก่นจริงๆของการตื่นรู้และวันที่เขาเปิดเผยตัวจริงออกมาเปิดเผยแบบมายังโลกเราจริงๆนะพวกเราอ่ะจะได้มีแนวโน้มที่จะไม่สร้างสงครามหรือว่าไม่เกิดความที่แบบทำให้หวาดกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือชิดสรุปให้ฟังนะและเขาก็บอกว่านะคะมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันมากมายซึ่งอยู่ที่นี่นะคะบอกไว้ว่าสิ่งมีชีวิตมากมายเนี่ยพวกเขากำลังล้วนเฝ้ามองพวกเราอยู่นะคะในระดับจิตสำนึกที่แตกต่างกันในส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีธรรมชาติของการสั่นสะเทือนที่สูงนะคะกว่าที่กำลังยืนเบื้องหลังของพวกเขานะคะกำลังรอให้พวกเราเนี่ยเพิ่มความถี่เขารู้ว่าโดยส่วนรวมเนี่ยมันก่อให้เกิดความหวาดกลัวมากมายนะคะยังประมวลผลความกลัวได้ไม่ดีพอที่เหมือนที่คิดพูดไปที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าพวกเราถูกป้อนความกลัวนะคะอย่างต่อเนื่องจากหนังทั้งหลายที่เป็นเหล่า E.T. ที่จะมาทำลายล้างโลกหรือว่าทำลายสิ่งต่างๆที่เลวร้ายนะคะเป็นแง่ลบที่เขาพยายามสร้างหนังสร้างให้ข้อมูลออกมาอย่างเงี้ยค่ะสารคดีDiscoveryอันนี้พวกเนี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่า E.T. ที่แบบในแง่ฝั่งดาร์กไซด์ด้านมืดไม่มีอยู่จริงเขาบอกว่าพวกเขามีอยู่จริงในจักรวาลแต่พวกเขาส่วนใหญ่ล้วนยืนอยู่ข้างหลังและรอคอยให้เราไปถึงจุดหนึ่งแต่นั่นเป็นวันตัดยอดที่ถูกกำหนดไว้แต่มันจะออกมาเป็นยังไงนั้นก็คงต้องถกเถียงกันต่อไปและเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรนั้นก็พร้อมที่จะถกเถียงด้วยเช่นกันแต่พวกเขาบอกว่าทุกอย่างนะคะที่จะมาบนโลกนี้น่าจะภายในปี 2026 เราจะได้รู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วเขาก็บอกว่าการสร้างเงื่อนไขนะคะเพื่อให้พวกเราอยู่ในความหวาดกลัวต่อไปเพื่อที่เราจะได้ไม่ยืนหยัดในพลังของตัวเองถ้าคุณคิดอย่างมีเหตุผลจริงๆหากสิ่งมีชีวิตหรือว่า E.T. ต่างดาวต้องการที่จะทำลายล้างพวกเรานะคะพวกเขาก็ได้อยู่ที่นี่แล้วอยู่มาตลอดอยู่ก่อนว่าพวกเรามาอีกนะคะเขาก็คงทำไปตั้งนานแล้วมีความหวาดกลัวที่โปรแกรมพวกเราไว้ในเรื่องที่เราเกี่ยวกับให้พวกเราเป็นทาสนะคะการนะคะประหารดังนั้นชิ้นส่วนหนึ่งนะคะจะต้องได้รับการเยียวยาให้คุณรู้ว่าส่วนหนึ่งในการเสริมพลังอำนาจของเราคือการนะคะใส่ใจต่อปฏิกิริยาของคุณในการมีสัญชาตญาณตระหนักรู้นะคะเมื่อคุณได้ยินข่าวเมื่อคุณนึกถึง E.T. แล้วการตอบรับในเชิงลบเป็นส่วนหนึ่งของคุณนะคะที่จะได้รับการเยียวยาเพิ่มเติมเมื่อคุณได้รับการเยียวยาแล้วจะทำให้คุณง่ายต่อการเชื่อมต่อมากขึ้นนะคะเพราะพวกเราเยียวยาบาดแผลนั้นพอพวกเราเยียวยาบาดแผลนั้นเรียบร้อยแล้วเรากำลังผ่านนะคะวงจรการเติบโตที่รวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้หัวข้อนี้เขาบอกว่าใครนะคะที่เวลานึกถึง E.T. แล้วแบบยังจำภาพเก่าในหนังอะไรอย่างเงี้ยขอให้คุณเยียวยาตรงนั้นนะคะว่าโอเคเรารู้แล้วตอนนี้เราตื่นรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรที่แบบจัดฉากมาอะไรอย่างเงี้ยขอให้คุณเยียวยานะคะแล้วก็วางใจให้เป็นกลางนะเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าภายในอีก2 ปีนะการเปิดเผยต่างๆมากมายเกี่ยวกับข้อมูลที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้นะคะจากเราโดยทั่วไปแล้วจะเริ่มเผยออกมาและให้เราตั้งคำถามกับทุกสิ่งคิดใหม่
ทุกอย่างและเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดนะคะที่สิ่งเหล่านั้นเหมือนกับว่านะคะการตระหนักรู้ในระดับจิตสำนึกยังต้องประมวลผลต่างๆว่าคุณจะต้องปลดปล่อยความกลัวออกมาเพื่อเยียวยาคุณจะต้อง ปลดปล่อยความกลัวนะคะออกมาเพื่อทำให้เห็นว่าคุณจะต้องออกจากตรงนั้นได้ยังไงนะคะเขาก็บอกว่ามีระบบปฏิบัติการ2ระบบที่ทำให้เราเล่นภาพลวงตาของความหนาแน่นเรามีระบบปฏิบัติการทางจิตแห่งอัตตาที่เป็นโปรแกรมของความหวาดกลัวทั้งหมดรวมนะคะอยู่เป็นระบบ และมีระบบปฏิบัติการทางหัวใจนะคะทำให้เราเข้าถึงมุมมองอันหลากหลายมิติรวมทั้งสิ่งที่ผู้นำทางเรียกว่าจิตสำนึกระดับสูงเป็นการเปิดการทำงานจริงๆก็เพียงแค่คุณกลับมาของในศูนย์ของหัวใจนะคะและเมื่อเราไปถึงพื้นที่นั้นเราจะมองเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่สามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงจะต้องทำในมุมมองของเราหรือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องช่วยให้เรารักษาความสอดคล้องที่สูงนะคะกว่าความปรารถนาที่สูงกว่าและไม่ติดอยู่ในความกลัวนั่นเองค่ะเราจะกลับไปกลับมาเราอาจจะต้องกลับมาที่ศูนย์หัวใจเราบ่อยๆขึ้นนะคะว่าเรารู้สึกยังไงว่ามันขยายออกขึ้นเมื่อเราเข้าไปสู่พื้นที่นั้นแล้วร่างกายคุณจะสงบขึ้นแล้วจิตของอัตตาก็ยังจะวุ่นวายขึ้นมาอีกครั้งซึ่งเป็นเพียงแค่กระบวนการนะคะและข้อปฏิบัติที่ผู้นำทางแนะนำคือการกลับเข้ามาในศูนย์ของหัวใจพวกเขาบอกว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะคุณควรทำการคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณยิ้มได้ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์หรือสถานที่ธรรมชาติสิ่งที่คุณรักคนที่คุณรักนะคะนั่นไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะโดยปกติแล้วคุณจะพบภาพที่ใช่นะคะที่ทำให้คุณรู้สึกถึงรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณอย่างแท้จริงเพื่อความสุขของคุณน่ะจะแผ่ขยายออกไปให้รู้สึกมีพลังสู้ซ่านะคะใหม่ มันคือการตัดวงจรการคิดลบนั่นเองดึงอารมณ์กลับมา นะคะแล้วถ้ามันไม่ได้ผลก็ลองหาภาพใหม่ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าคุณจะรู้สึกถึงรอยยิ้มและพลังเข้ามาอีกครั้งนะคะนี่คือการเสริมพลังที่จะทำให้ความกระจ่างชัดและปัญญาญาณของเราพัฒนามากขึ้นค่ะต่อไปนะคะจะเป็นบทสนทนาที่ชาวฟรีแลนซ์จะเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวอันเนี้ยตั้งถึงจนถึงตอนนี้ก็คือเป็นการสนทนาของผู้สัมภาษณ์กับวินดี้ที่เขาตอบนะคะต่อไปนี้จะชาว Pre-Audience จะเข้ามาในร่างของวินดี้แล้วนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะสวัสดีที่รักเราคือกลุ่มรูปธรรม Pre-Audience จากมิติที่ 9และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเชื่อมต่อกับคุณเวนดี้กล่าวแล้วว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าสนใจมากในเรื่องราวตอนนี้ข้อความเดียวที่เราอยากจะฝากไว้กับคุณวันนี้คือให้คุณใช้เวลาสักพักในการคิดหาคำตอบว่าความถี่อะไรที่คุณสามารถสัมผัสความเป็นจริงของคุณต้องการอะไรในวันนี้คุณอยากเห็นอะไรใน1 เดือนและคุณอยากเห็นอะไรใน1 ปีเราจะไม่ให้คุณไปไกลมากกว่านั้นเพียงแค่เริ่มต้นช่วงปีนั้นแต่นั่นจะช่วยให้คุณยืนหยัดในพลังของคุณเองได้เพื่อที่คุณจะไม่ได้รับผลกระทบจากความถี่ทั้งหมดรูปแบบความคิดทั้งหมดที่กำลังแสดงอยู่ให้เห็นในขณะที่คุณกำลังเดินไปตามท้องถนนหรือแม้ขณะที่คุณกำลังนั่งอยู่ในบ้านเนื่องจากรูปแบบความถี่เหล่านี้กำลังบินไปบินมาคุณกำลังรับความถี่มันและเมื่อคุณเพิ่มความถี่คุณจะเริ่มอ่อนไหวขึ้นเล็กน้อยและคุณจะมีการตระหนักรู้ถึงพลังงานนี้และถ้าคุณมีโปรแกรมความหวาดกลัวที่ดำเนินอยู่และสมมุติว่าระดับ1ถึงระดับ10ของความปลอดภัยที่ทำงานอยู่คุณอาจจะมีแค่ระดับ2หรือ3คุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นพิเศษบางทีอาจจะไม่ปลอดภัยทางอารมณ์ในความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณไม่แน่ใจว่าคุณต้องการแบ่งปันแบบไหนความรู้สึกทั้งหมดนี้จะทำให้คุณไม่ตกอยู่ความกังวลเล็กน้อย
จนปัญหาด้านความปลอดภัยของคุณเพิ่มขึ้นในระดับ2หรือระดับ3แล้วคุณก็ได้ยินข่าวหรือคุณกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่มีคนนั่งข้างๆของคุณกำลังพูดถึงเรื่องใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นและเรื่องราวความหายนะและความโศกเศร้ารวมทั้งพลังงานของพวกเขาล้วนหมกมุ่นอยู่ในโปรแกรมความหวาดกลัวของการขาดความปลอดภัยแล้วคุณก็รับมันเข้าไปทันทีในการที่ขยายจาก2หรือ3หรือกลายเป็น7หรือ8ดังนั้นพลังงานของคุณในตอนนี้ที่จดจ่อไปยังความรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างเข้มข้นและมีหลายสิ่งที่เราอยากจะแนะนำคุณให้คุณทำถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาและพื้นที่ที่คุณสามารถประมวลผลอารมณ์ได้เราจะบอกว่าจงยินยอมให้ตัวเองสังเกตอย่างง่ายๆว่ามันอยู่ในจุดไหนในร่างกายของคุณรู้สึกตึงหรือรู้สึกไม่ผ่อนคลายหรือรู้สึกร้อนรู้สึกหนาวร่างกายของคุณรู้สึกสงบหรือรู้สึกร้อนรุ่มแค่สังเกตว่ามันเป็นอารมณ์อะไรคุณสามารถระบุชื่อมันได้เลยว่ามีความคิดไหนบ้างที่พร้อมกับสิ่งนั้นโดยสังเกตแบบไม่ตัดสินและสำหรับพวกคุณส่วนใหญ่ในขณะที่คุณอยู่ด้วยความรู้สึกนั้นประมาณ45วินาทีหากคุณสังเกตว่าคุณกำลังยึดมันไว้นานกว่านั้นคุณกำลังหลงอยู่ในเรื่องราวของมันคุณพยายามกำลังย้อนกลับไปและคิดใคร่ครวญถึงบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวที่คุณอาจเคยได้ยินมาหรือที่คุณกำลังพยายามควบคุมมองเห็นภาพด้วยสู่อนาคตที่คุณตั้งการที่จะควบคุมวงการเพื่อให้คุณจบลงด้วยการปลอดภัยคุณจะติดอยู่ในพลังงานเหล่านั้นการยึดต่อเนื่องคือความปลอดภัยขณะที่คุณสังเกตคุณยินยอมให้พลังงานนั้นไหลผ่านและเมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณก็จะยอมให้ทุกอย่างที่คุณกดเอาไว้ภายในสนามพลังของคุณเป็นความถี่ที่เริ่มเคลื่อนที่และเคลื่อนออกจากสนามพลังของคุณที่คุณมีประสบการณ์และพบว่าความไม่พึงพอใจของคนส่วนใหญ่แทนที่จะปล่อยให้มันผ่านไปและใช้ชีวิตต่อไปคุณกลับหยุดในสนามพลังนั้นไว้แล้วมันเหมือนกับว่าก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลามันผ่านไปสิ่งที่คุณพบคือร่างกายของคุณเกิดความไม่สมดุลเป็นผลเนื่องมาจากเพราะร่างกายของคุณมีพื้นฐานมาจากแม่แบบทางพลังงานและด้วยพลังงานที่ถูกปิดกั้นไม่ให้ไหลเวียนก็จะเริ่มปรากฏขึ้นในโครงสร้างกายภาพดังนั้นเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองได้รับรู้สึกถึงพลังงานก็จะสามารถสิ้นสุดถึงการเดินทางได้และพลังงานจะผ่านคุณไปจะไม่ยึดติดกับการสะท้อนอีกต่อไปเมื่อคุณยึดติดกับสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือถือเป็นสัญญาณที่แรงมากๆในสนามพลังของคุณและจักรวาลต้องการนำนะคะคุณเข้าสู่ความสมบูรณ์แบบและความสมดุลดังนั้นสิ่งที่จักรวาลจะนำมาให้คุณก็คือโอกาสที่จะเห็นพลังงานนั้นที่คุณจะตัดสินใจว่าไม่อยากที่จะประสบนะคะและคุณก็จะอยากจะทำให้มันแยกออกจากคุณไปจากการสะท้อนพูดง่ายๆว่าคุณกำลังใช้ชีวิตดลบันดาลสิ่งที่คุณไม่ชอบเพื่อที่คุณจะสามารถเห็นรับรู้และพัฒนาตระหนักรู้นะคะเพื่อยินยอมให้พลังงานนั้นได้ไหลผ่านออกไปอีกครั้งและนั่นคือสิ่งแรกที่การเลือกความถี่ใหม่ของคุณการเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณต้องการโดนบันดาลออกมาคุณสามารถพูดกับฉันได้ว่าฉันอยากเป็นสิ่งนั้นบางทีมันอาจจะเป็นความสุขสงบบางทีมันอาจจะเป็นความปลอดภัยดังนั้นคุณสามารถพูดฉันปลอดภัยและสำหรับบางที่อาจได้ผลสำหรับบางคนคุณอาจรู้สึกได้สัก 2-3 วินาทีจากนั้นนักวิจารณ์ภายในก็คืออัตตาของเราเองค่ะก็จะเริ่มเข้ามายุ่งเล็กน้อยด้วยการบอกว่าใช่มันเยี่ยมมากแต่มันไม่มากนักหรอกถ้าคุณบอกว่าฉันสงสัยว่ามันจะรู้สึกอย่างไรในจิตใจแห่งอัตตา ก็จะเงียบไปนะคะให้คุณพูดกับอัตตาว่าฉันสงสัยจังว่าฉันจะรู้สึกยังไงอะค่ะพูดกับตัวเองนี่แหละ แล้วก็ให้คุณสอดคล้องไปกับความถี่คุณก็สามารถบรรลุผลเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะไม่สำคัญว่าคุณจะต้องทำด้วยวิธีไหน
เพราะยังไงคุณก็จะได้รับเสียงสะท้อนจากความถี่ที่คุณต้องการจงใจจะสร้างกับสิ่งที่สะท้อนกลับมาหาคุณเช่นกันสิ่งที่คุณร้องขออาจไม่ได้มาในรูปแบบที่คาดหวังไว้แต่เมื่อคุณเห็นคุณจะพูดว่าโอ้อันนี้คือความรู้สึกที่คุ้นๆจังเลยและฉันก็รู้สึกดึงดูดกับสิ่งนั้นแล้วก็ออกมาทักทายก้าวออกไปสัมผัสนะคะนี่คือวิธีการที่คุณจะสร้างสิ่งต่างๆที่อยู่นอกกรอบความคิดในปัจจุบันค่ะอันนี้เดพีเขาก็พูดถึงการสังเกตค่ะเวลาที่เรามีอารมณ์หรืออะไรสิ่งความคิดไหนที่มันจรเข้ามาขอให้คุณแค่เป็นคนที่สังเกตการไว้อย่างที่ชิดบอกเสมอว่าคุณแค่เห็นความคิดแล้วปล่อยให้ความคิดมันผ่านไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเหมือนรถมันวิ่งผ่านอะแล้วคุณไปโบกอะแล้วแบบมันเหมือนว่าถ้าคุณนะคะคุณแค่เห็นว่ารถวิ่งผ่านอย่างเงี้ยแล้วคุณก็บอกมันผ่านไปแต่หลายคนโบกแล้วก็ขึ้นรถนั้นแล้วก็คือแบบแล้วก็ไปไหนไม่รู้อะค่ะคือถ้าคุณไม่มีสติในการแบบตระหนักรู้อะนะเพราะฉะนั้นเราเป็นแค่คนที่สังเกตการและปล่อยให้อารมณ์ทุกอย่างนะคะความคิดทุกอย่างมันหายและผ่านไปอันนี้ชิดแบบอธิบายขยายอีกทีนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่แปลภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยคำมันอาจจะดูแบบดูเข้าใจยากสำหรับคนทั่วไปนิดนึงชิดแปลให้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าคุณจะต้องนำสิ่งสกปรกขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดออกไปนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้คุณกำลังจะไปสู่ความถี่ที่สูงมากขึ้นเพราะคุณอาศัยอยู่ในจักรวาลทวีนิยมทุกอย่างจะมีการแบ่งขั้วด้านตรงข้ามดังนั้นเมื่อคุณไปถึงจุดสูงสุดก็จะมีจุดต่ำสุดมากเช่นกันดังนั้นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเช่นนี้มันจะเป็นแค่สิ่งที่เลือกที่จะสอดคล้องกับสิ่งไหนคุณอยากมีประสบการณ์ในความเป็นจริงและสิ่งนี้ที่จะนำคุณหวนกลับคืนสู่พลังงานของตัวเองและไม่ยึดติดอยู่ในภาพลวงตาของสิ่งต้อยต่ำแต่อนุญาตให้ตัวคุณเองนะคะรู้สึกและมีประสบการณ์และเมื่อคุณเริ่มต้นพูดว่าหากคุณมีเวลาจงประมวลผลในขณะที่คุณไม่มีเวลาเมื่อบางอย่างเกิดขึ้นและคุณรู้สึกไม่ดีนะเพียงแค่รับรู้สิ่งนั้นและเปลี่ยนจิตสำนึกของคุณไปสู่สิ่งที่ต้องการแทนที่จะนะคะโฟกัสแต่เรื่องอารมณ์ที่แบบสิ่งไหนที่คุณไม่รู้สึกไม่โอเคแล้วจากนั้นนะคะเมื่อสิ้นสุดวันให้สิทธิ์ตัวเองในการกลับไปประมวลผลสิ่งที่ผ่านมาเพื่อที่จะให้คุณได้รู้สึกนะคะถึงห่วงเวลานั้นทำความเข้าใจให้อภัยนะคะแล้วก็เพียงสังเกตการแล้วก็ปล่อยมันไปเพราะว่าเวลาที่คุณอันนี้เขาพูดถึงว่าเวลาที่มีอะไรมากระทบใจอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ได้กลับเข้าไปเคลียร์ค่ะมันจะถ่ายรูปแล้วก็เก็บไว้ในจิตใต้สำนึกนะคะอันนี้มันจะกลายเป็นปมเนาะที่ทับถมเข้าไปนะคะอันนี้ชินเอามาขยายให้ฟังแล้วกันนะเพราะเขาบอกว่ามีภาพลวงตามากขึ้นเพราะคุณต้องการสัญญาณที่แรงขึ้นกว่านะคะคุณต้องมีภาพสะท้อนที่แข็งแกร่งกว่านะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เห็นเช่นเดียวกันกับการที่คุณต้องก้าวไปสู่ในระดับเพื่อนะคะปลุกระดับจิตสำนึกของคุณให้ตื่นเพื่อให้คุณพูดว่านั่นคือตัวเลือกที่เป็นไปได้ในเชิงลบนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆฉันอยากได้ในสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามก็คือความรักและความสงบสุขนะคะแทนที่จะเป็นสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากได้บางครั้งนะมันก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะคะกว่าที่คุณจะสังเกตได้นะคะว่าสัญญาณที่ละเอียดอ่อนและอย่างเวนดี้ได้กล่าวไปแล้วว่าเรื่องดราม่าจะเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ใส่ใจหากคุณนะคะสนใจในเวลาและก็จดจ่อไปกับความถี่ที่คุณต้องการจะสร้างนั้นคือคุณกำลังให้ความสนใจแล้วนะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องมีดราม่าแรงๆเมื่อมีบางสิ่งปรากฏขึ้นนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกันคุณก็แค่จัดการกับมันเพราะคุณใช้เวลาอยู่กับการรับรู้อย่างมีสติของคุณ
โดยมีพื้นฐานมาจากหัวใจเป็นศูนย์กลางเพื่อให้คุณนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนก่อนที่ดราม่าจะเป็นที่ต้องการดังนั้นชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นนะคะและรู้สึกว่าคุณอยู่ในกระแสที่ไหลลื่นคือ Go with the flow นั่นเองค่ะเพราะว่าดราม่าในที่นี้ก็คือมันจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาทดสอบนะคะว่าเรามีปมอะไรในใจมันจะผุดขึ้นมานะและหรือว่าดราม่ารอบตัวก็ให้แค่ที่เดอะพีบอกว่าให้แค่เป็นผู้สังเกตการแล้วก็ให้เขาปล่อยผ่านไปอะค่ะเราต้องไม่ขยายเราต้องไม่รู้สึกว่าพออะไรที่มันโผล่มาปุ๊บก็รู้สึกในด้านลบอย่างเงี้ยค่ะให้เรารู้สึกเฉยๆไว้แล้วก็แบบให้อภัยตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาผ่านไปค่ะและเดอะพีก็บอกว่าเราหวังว่าคุณจะสร้างและเรียนรู้โดยปราศจากสิ่งเหล่านั้นแต่เมื่อความหนาแน่นเป็นสิ่งที่ท้าทายมากในการดำรงอยู่ในนั้นกำลังอยู่ภายในนะคะดังนั้นเมื่อคุณสร้างโดยเฉพาะที่นี่คุณคือโลกเจ้าอารมณ์คุณจึงมีอารมณ์มากมายอยู่ภายใต้ประเภทของความเจ็บปวดนั้นและนั่นนะคะจะนำไปสู่ตัวขับเคลื่อนของคุณไปสู่ความถี่ที่ต่างออกไปนี่คือสิ่งที่ไม่สบายเลยแต่เมื่อพวกคุณสบายแล้วพวกคุณก็จะไม่เคลื่อนไหวพวกคุณก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อคุณสบายแล้วในความสบายจะเป็นความกลางๆจนเมื่อสิ่งต่างๆเริ่มเจ็บปวดคุณก็จะบอกว่าฉันไม่ต้องการอยู่ในที่นี่อีกต่อไปมาเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้กันเถอะจึงเป็นเพียงนะคะตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้นะคะพวกเราเข้าใจคือพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเองค่ะและเขาก็บอกว่านะคะนี่คือการสำรวจความถี่ของการสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณไม่รับรู้ว่าตัวเองมีอยู่จริงที่นี่มันเหมือนตัวละครที่คุณดึงดูดประสบการณ์ที่สั่นสะเทือนแค่นั้นและนั่นเป็นเรื่องยากสำหรับมนุษย์ที่จะยอมรับและทำความเข้าใจเพราะว่าเรื่องนี้จริงเอามากๆสำหรับคุณที่คุณกำลังระบุตัวตนด้วยบุคลิกภาพของคุณและไม่ใช่ตัวคุณในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่กำลังเข้ามามีประสบการณ์ทางด้านกายภาพและเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองนั้นไปทางความยากลำบากความบอบช้ำทางด้านจิตใจดราม่าต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตของคุณมันจะเกิดและรู้สึกว่าพวกนั้นไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของสิ่งต่างๆและไม่ใช่ธรรมชาติที่แท้จริงของคุณแต่เป็นการสำรวจความถี่นะคะและเป็นจุดที่คุณสนใจแต่มันไม่ได้เป็นการนิยามที่แท้จริงว่าคุณเป็นใครคุณคือประกายของแสงสว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมันเป็นเพียงแค่มุมมองที่ต่างออกไปดังนั้นนะคะคุณจึงไม่ได้อยู่ในพื้นที่แห่งความเจ็บปวดพวกเราขอพูดนะคะกับคุณว่าความเจ็บปวดคือมุมมองที่คุณสามารถอยู่ที่นั่นไป30วินาทีหรือ30ปีมันขึ้นอยู่กับคุณกับความเจ็บปวดของคุณกับการใช้ชีวิตในจิตระดับอัตตาในโปรแกรมเหล่านั้นและเมื่อคุณกลับเข้ามาสู่ในพื้นที่หัวใจเป็นจุดศูนย์กลางนั้นมันก็ไม่มีอยู่จริงเพราะคุณสอดคล้องกับตัวเองในฐานะที่เป็นประกายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเขาพูดถึงว่าความทุกอย่างเรามาอยู่ที่นี่มันเป็นแค่ตัวละครเราเป็นจิตสำนึกที่เราจิตของเราเป็นอมตะถูกไหมคะและเราเหมือนแค่เหมือนปู้เสฉวนเหมือนกระดองนี้มันผุพังแล้วก็ไปอีกกระดองหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะแค่แต่เราก็แค่มาเล่นละครเพื่อเราจะสำรวจความถี่เราเหมือนแบบมาเก็บข้อมูลเหมือนประมาณว่าเราไปแสดงละครนะแต่บางคนคือคนส่วนใหญ่อินว่าเป็นตัวละครนั้นจนกลายเป็นว่านั่นคือชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเดอะพีเขากำลังบอกว่าให้คุณกลับมาที่ศูนย์กลางของหัวใจว่าดราม่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันเป็นแค่ละครฉากหนึ่งซึ่งให้ทุกคนปล่อยวางและก็มีความสุขนะคะ
ต่อไปแล้วเขาก็บอกว่าคุณจะได้เห็นว่ามันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ทุกช่วงเวลานะคะที่แสดงให้เห็นคุณกำลังแสดงออกหรือระงับแสงอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณไว้ดังนั้นทุกๆความท้าทายคุณนะคะมีมันที่จะให้แสดงให้คุณเห็นว่าคุณมีสิ่งที่มีประโยชน์ต่อฉันอย่างไรนะคะดังนั้นความเป็นจริงนะคะที่เจ็บปวดนั้นไม่มีอยู่จริงทุกความเจ็บปวดที่เคลื่อนออกไปนะคะจากอัตตาและควรนะคะอยู่ในหัวใจดังนั้นนะคะคุณสามารถมองเห็นนะคะความเป็นจริงอยู่ที่ศูนย์กลางของหัวใจนะคะแล้วก็บอกว่าบางคนบอกว่าฉันเห็นมันไม่ได้หรอกให้เกียรติตัวเองนะคะหรือฉันไม่เคารพตัวเองหรือฉันไม่ยืนหยัดอยู่ในพลังงานของฉันนะคะให้เดี๋ยวพี่ให้คุณถามตัวเองนะคะว่าคุณสิ่งที่อารมณ์หรือความหดหู่เนี่ยมันเป็นโปรแกรมเก่าหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่คนอื่นสร้างขึ้นมาหรือเปล่านะคะแล้วคุณก็จะเลือกได้ว่าคุณต้องการรู้สึกแบบไหนแทนที่จะทำอะไรเพื่อรักตัวเองมากขึ้นนะคะและยืนหยัดในพลังของตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะแสดงออกมากขึ้นและเมื่อคุณมองดูความเจ็บปวดในระดับนั้นจะหายไปนั่นคือสิ่งที่เราบอกคุณว่าคุณสามารถอยู่ที่นั่นได้30 วินาทีหรือ30 ปีได้นะคะความเจ็บปวดเป็นมุมมองของเหยื่อเป็นจิตแห่งอัตตาที่ถูกกำหนดไว้เพื่อให้คุณเห็นมุมมองของผู้ที่เป็นเหยื่อและผู้ที่ได้กระทำผิดที่ศูนย์ของหัวใจยินยอมให้คุณเห็นว่าทั้งสองด้านก็เป็นเหรียญเดียวกันถ้าจะพูดนะคะก็คือคุณเป็นทั้งสองสิ่งนะคะคุณคือทุกสิ่งที่เป็นของที่พูดมานะคะทั้งด้านบวกและด้านลบดังนั้นนะคะเขาก็บอกว่าก็อย่างที่คุณเคยได้ยินไหมว่าในสุขมีทุกข์ในทุกข์มีสุขอะค่ะทุกอย่างอะมันอยู่แค่มุมมองพลิกด้านนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าการที่จะเล่นเกมเนี้ยบนโลกเนี้ยคุณแค่ต้องเลือกมองคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกมองว่าอันเนี้ยคืออันนี้ประสบการณ์ของทุกคนนะปมในใจอะถ้าจริงๆแล้วถ้าพวกเราเข้าใจในแบบกลางๆค่ะพวกเราจะอยู่ที่นั่นแค่30 วิอะแต่บางเรื่องอะบางมันมาสะกิดหัวใจอะมันไม่ใช่30 ปีเกิดขึ้นมาจนตายไปก็ยังมีปมนั้นอยู่อันนั้นนะอันนี้ที่เขาบอกว่าเราสามารถเลือกได้ที่จะอยู่ที่นั่น30 วิแล้วปล่อยให้เขาผ่านไปหรือว่าจะเก็บนะตรงนั้นไว้นะคะมาอีกในหัวข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่าในสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นทั้งหมดนะคะต้องได้รับการยกย่องไปทั่วทั้งจักรวาลว่าไม่มีประสบการณ์นะคะใดที่จะเป็นทั้งด้านบวกและด้านลบมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มากำหนดนะคะควบคุมว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติที่แท้จริงของคุณนั่นแหละความแตกต่างเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีสิ่งไหนมาควบคุมหัวใจของพวกเราได้นะคะมันอยู่ที่พวกเราเลือกเองนะคะทุกคนแล้วเขาบอกว่ามันมีอยู่2เรื่องดังนั้นคุณพูดถึงวาระที่เกี่ยวกับสภาพอากาศหรือสภาวะโลกร้อนมันเป็นวาระที่มีความบิดเบือนเพื่อนำไปสู่กรอบแนวคิดในเฉพาะซึ่งไม่ได้นะคะบอกว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติต่อโลกในแบบที่ย่ำแย่หรอกนะและมลภาวะมากมายที่คุณจะต้องพิจารณาก็มีอีกหลายอย่างหลายวาระที่กำลังดำเนินอยู่มันคือวิธีการควบคุมและเป็นการชักจูงจิตใจนะคะแบบกลุ่มว่าพวกคุณกำลังทำลายโลกแล้วคุณไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้มันเป็นหนทางสำหรับพวกเขานะคะที่จะสร้างเงินและสร้างรายได้เพื่อให้พวกคุณอยู่ในภายใต้ระบบที่ควบคุมมากขึ้นเพื่อให้คุณอยู่ในอาศัยอยู่ในเมืองเหล่านี้นะคะคุณจะถูกจัดการการจำกัดนะคะการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งต่างๆคะแนนเชิงนิเวศสังคมมันเป็นกลไกที่ควบคุมและนั่นคือจุดที่พวกเขาต้องการผลักดันให้มีสิ่งมีชีวิตอยู่ภายใต้การควบคุมของเขานั่นเองนั่นคือการสร้างความกลัวมากมายในตัวคุณนั่นเหมือนเป็นโบนัสเพิ่มเติมในความเป็นจริงที่คุณมีชีวิตอยู่ในจักรวาลที่ไม่สิ้นสุด
อันนี้ก็คือเขาก็บอกว่าในภาวะโลกร้อนโลกกำลังแบบนู่นนนั่นอ่ะอันนั้นนะคือข่าวที่พวกเขานะคะพวกคนที่เขาต้องการควบคุมพวกเราเนี่ยเขาปล่อยข่าวออกมาให้ทุกอย่างแบบมันดูแบบทำให้พวกเราแบบควบคุมไม่ได้นู่นนี่นะคะแล้วก็บอกว่าคุณมีความสามารถร่วมนะคะกับพระแม่ธรณีหรือมาเตอร์เอิร์ธหรือพระแม่ไกอานั่นเองในการรักษาเธอได้อย่างรวดเร็วนะคะพระแม่ธรณีเป็นภาพสะท้อนของจิตสำนึกของคุณในขณะที่ทุกคนกำลังเริ่มยกระดับจิตสำนึกของตัวเองเธอก็สามารถเยียวยาตัวเองได้อย่างรวดเร็วและคุณเห็นนะคะบางส่วนในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ทำบนโลกของคุณเมื่อผู้คนได้จดจ่อกับพลังงานเป็นพลังงานทางจิตเป็นพลังงานทางด้านอารมณ์ไปสู่ผลที่ต้องการในแบบเฉพาะแล้วนะคะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงส่วนรวมได้ในสิ่งที่สามารถที่ทำให้เกิดขึ้นในธรรมชาติของพระแม่ธรณีถ้าจะหาวิธีที่จะฟื้นฟูอย่างมีความหวังแล้วก็นะคะที่เราเห็นอยู่จะอยู่กับเธอแต่คุณเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเธอด้วยวิธีแตกต่างออกไปสิ่งนี้นะคะนำไปสู่สิ่งที่เรากำลังจะพูดในเรื่องของสนามพลังงานและเมื่อพลังงานที่คุณเปลี่ยนแปลงไปทรัพยากรที่คุณใช้ทั้งหมดจะเกิดผลกระทบกันอย่างต่อไปอย่างเป็นทอดวิธีที่ทำให้คุณผลิตสิ่งต่างๆวิธีที่เปลี่ยนแปลงสารเคมีโมเลกุลในแบบที่สร้างสมดุลให้กับโลกนี้ดีขึ้นเกี่ยวข้องกับนะคะการที่คุณทำความเข้าใจในเรื่องความถี่ของตัวตนของคุณและสิ่งมีชีวิตที่มีการสั่นสะเทือนคือความรู้สึกนั่นเองค่ะความสั่นสะเทือนนะคะและวิธีของคุณที่จะเยียวยาวิธีในการที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ต่อโลกในฐานะที่คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการสั่นสะเทือนคุณจะรู้ว่าจะไม่ทำงานในรูปแบบที่ไร้เหตุผลในแบบเดิมอีกต่อไปในแง่ของเวชศาสตร์คุณสามารถทำงานกับยาที่เป็นการสั่นสะเทือนที่เกี่ยวกับการที่คุณเข้าใจว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งการสั่นสะเทือนถึงไม่จำเป็นจะต้องทำงานด้วยความหนาแน่นของสมุนไพรในระดับกายภาพคุณจะเริ่มต้นด้วยแม่แบบทางพลังงานและนี่คือจุดนะคะที่กำลังมุ่งหน้าไปดังนั้นทั้งหมดนี้คุณสามารถไปสู่ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงขึ้นคุณจะเข้าใจธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงว่าคุณได้เริ่มเข้าสู่พลังงานในความถี่และวิถีการทำงานทั้งหมดนั้นนะคะทำให้เกิดการปฏิวัติอย่างแท้จริงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตามฉบับที่คุณมีต่อโลกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีการควบคุมมันและเปลี่ยนแปลงวิธีการของคุณในระบบการศึกษาการเงินของคุณทั้งหมดสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรุนแรงแต่จะเป็นแบบนั้นได้ภายในระยะเวลาค่อนข้างสั้นเมื่อคุณพูดถึงการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณและระยะของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเราเห็นว่าบางคนก็ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณจะยังทำงานด้วยเงินวันนี้สำคัญมากนะคะท็อปิกนี้คุณจะใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบ70ปีเนื่องจากนะคะมันเป็นระบบการแลกเปลี่ยนแบบมีเงื่อนไขหรือการแลกเปลี่ยนโดยตรงจะเป็นการแลกเปลี่ยนที่มีเงื่อนไขจนกว่าคุณจะไปถึงระดับของการพัฒนาที่คุณสามารถรักษาการแลกเปลี่ยนทางพลังงานแบบไม่มีเงื่อนไขไว้ได้คุณยังจะต้องใช้เงินอยู่ แต่จะไม่ถูกใช้ในแบบเดิมๆจะกระจายนะคะแบบเท่ากันมากขึ้นและทุกคนจะค้นพบนะคะการดำเนินชีวิตแบบใหม่ที่จะช่วยให้พวกคุณสามารถใช้ทักษะพรสวรรค์และความสามารถของคุณเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกความหลงใหลและแบ่งปันให้ผู้อื่นโดยนะคะรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเพื่อความอยู่รอดและเพื่อการเจริญเติบโตจะถูกจัดเตรียมไว้ให้เช่นกัน
ดังนั้นคนอื่นๆนะคะก็จะทำในสิ่งเดียวกันพวกเขาจะให้และแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรักและมันจะเพียงพอสำหรับทุกคนแต่จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันครั้งใหญ่ในสิ่งที่เป็นปัจจัยต่างๆเพื่อการควบคุมในปัจจุบันกำลังจะหายไปในไม่ช้านี้ตบมือค่ะเรื่องนี้ก็คือพลังงานฟรีนั่นเองค่ะเพราะว่าทุกอย่างพอพลังงานมันฟรีแล้วเขาให้พอเขามาที่โลกของเราค่ะเขาจะให้วิทยาการทุกอย่างเลยแล้วเราจะไม่ต้องทำงานในแบบเดิมอีกต่อไปเพราะในเมื่อนะคะคุณลองจินตนาการดูสิคะว่าค่าน้ำก็ฟรีอะไรฟรีเราอยู่บ้านเราฟรีหมดเลยอะอาหารก็ฟรีมันเลยเป็นว่าเราอะพอทุกอย่างมันฟรีปุ๊บเราก็สามารถไปทำอาชีพที่แบบพวกเราชอบพวกเรารักถูกต้องไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือแบบโหยตอนแรกคิดฟังนะน้ำตาไหลเลยอะเอาจริงพี่ฟังคลิปนี้ครั้งแรกนะสั่นสะเทือนน้ำตาไหลมากว่าแบบเฮ้ยทุกคนจะได้มีข้าวฟรีที่อยู่ฟรีอะไรทุกอย่างฟรีหมดเลยแล้วก็จะได้ทำงานในสิ่งที่พวกเรารักโหมันเยี่ยมมากเลยค่ะเพื่อนและเดอะพีบอกว่ามันเป็นไปได้อย่างมากในปี 2026 แต่ถ้ามันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเป็นสิ่งที่ว่าเรียกว่าการจัดฉาก เหตุการณ์ที่สร้างขึ้นนะคะอาจเป็นข้อมูลที่บิดเบือนนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรพวกคุณนะคะจะหาทางผ่านมันไปได้ยังประตูนะคะยังเปิดประตูให้สิ่งมีชีวิตนะคะอีกมากมายในจักรวาลที่จะปรากฏตัวออกมาแล้วพวกคุณทุกคนนะคะก็สามารถที่จะมีเสียงสะท้อนแตกต่างกันมีพวกคุณจำนวนมากที่ตระหนักถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ว่าจะเป็น พวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะมีรูปกายหรือไม่ก็ตามนะคะพวกคุณมีการตระหนักในเรื่องนี้นะคะคุณไม่มีปัจจัยถึงความกลัวในลักษณะเดียวกันคุณสามารถยึดถือสิ่งเหล่านี้สำหรับส่วนรวมเพื่อที่เขานะคะจะได้เลือกเป็นความถี่ที่ง่ายขึ้นนะคะสำหรับพวกเขาซึ่งตรงกันข้ามกับเรื่องเล่าที่เป็นความกลัวที่อาจจะมีคนเชื่อแต่ในขณะที่นะคะยังมีผู้ควบคุมวงการอยู่แต่เราไม่คิดว่ามันจะได้ผลจริงๆหรอกเพราะว่าพวกคุณนะคะมาไกลมากแล้วนะคะแล้วมีพวกคุณหลายคนที่ตื่นขึ้นในระดับบุคคลที่สามารถส่งผลกระทบนะคะต่อส่วนรวมได้เขาก็เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่ชีบอกว่าเขาเห็นคือครอบครัวต่างดาวของเราเขาเห็นพลังงานของพวกเราทุกคนมันเหมือนเขามอนิเตอร์ว่าแบบพลังงานเขียวกับแดงอะค่ะคือตอนนี้เขียวมากกว่าแดงเขาเลยบอกว่ามันจะไม่ได้ผลแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ได้ปรากฏตัวเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าปรากฏตัวขึ้นมามันมีแนวโน้มที่แบบมันจะไปอีกเส้นทางหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่าพร้อมมากๆแล้วพร้อมค่ะมาเถอะ แล้วเขาก็บอกว่าปี 2024 เนี่ยอาจจะเป็นปีที่เข้มข้นที่สุดนะคะปีนี้ที่กำลังเรคคอร์ดอยู่เนี่ยค่ะปีนี้จะเป็นปีที่มีความเข้มข้นนะคะสงครามของความถี่เพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนเรื่องราวดราม่าต่างๆนะคะเรื่องราวต่างๆจะถูกเปิดเผยนะคะเกี่ยวกับศักยภาพเชิงลบและมันจะเป็นเพียงแค่การปลุกคนนะคะที่ยังหลับอยู่คนที่ยังไม่ตื่นนะเตรียมตัวเพราะฉะนั้นพวกเราใครที่มาฟังคลิปเนี่ยเชื่อว่าตื่นมาได้ระดับหนึ่งนะคุณลองสังเกตผู้คนรอบข้างดูสิว่าคนที่ยังไม่ตื่นเขาเจอดราม่าแบบยังยิ่งใหญ่อลังการนะเพราะฉะนั้นชีเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเราก็แค่โอเคเป็นกำลังใจให้พวกเขาแล้วก็แค่บอกเขาว่ามีสติปล่อยวาง สังเกตการนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถแนะนำคนรอบข้างได้นะคะเขาก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่การปลุกคนที่ยังไม่ตื่นนะคะแต่พวกเขาอาจจะปิดเสียงนาฬิกาปลุกแล้วไปนอนต่อ นั่นแหละที่มาของดราม่าที่มันจะใหญ่ขึ้นนะคะใครปิดเสียงนาฬิกาปลุกแล้วไปนอนต่อไม่สนใจ
แต่ในขณะที่เหมือนพวกคุณที่ตื่นมาแล้วนะคะอาจจะตื่นมาแล้วก่อนสัก1 ชั่วโมงคุณดื่มกาแฟหรือว่าออกกำลังกายหรือเพลิดเพลินไปกับการนั่งทำสมาธิในตอนเช้าแล้วนะคะแล้วเรื่องราวเหล่านั้นน่ะมีไว้นะคะสำหรับคนที่กำลังนอนหลับอยู่ดังนั้นนะคะเราจึงมีความหวังมากๆเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตก็แค่มีเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดดราม่าอาจจะแบบว่าสร้างดราม่าขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยให้ผู้คนที่ล้าหลังตื่นขึ้นอยู่นะคะเพราะว่าพวกเขาได้เห็นถึงสิ่งต่างๆที่ตัวเองไม่อยากเห็นแล้วคุณไม่ได้กำหนดเงื่อนไขให้มองหรือตั้งคำถามว่าฉันต้องการอะไรกำลังเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นถูกสร้างมาอย่างแน่นอน เพื่อให้เราเรียนรู้อะไรนะคะและเราจึงมีความหวังจากการเปลี่ยนแปลงนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกคุณในอีก 30-35 ปีข้างหน้ามันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากที่สุดและมันจะยากนิดหน่อยในตอนที่จากจุดที่คุณยืนอยู่เพื่อที่ทำความเข้าใจเรื่องนี้แต่ถ้าคุณนะคะคิดถึงโลกที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยตอนนี้คุณก็สามารถนะคะมีมาตรการล็อกดาวน์จากภัยคุกคามจากโรคระบาดได้นะคะที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมของคุณไปอย่างสิ้นเชิงมีสิ่งต่างๆมากมายมีศักยภาพที่จะทำสิ่งนั้นนะคะได้เหมือนแต่เป็นไปในคันแง่บวกมากขึ้นดังนั้นนะคะมันมีเส้นแบ่งอยู่ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่พยายามกำลังควบคุมบงการนะคะการเดินของคนที่ตื่นรู้เพื่อที่จะพาไปสู่นะคะพาความหวาดกลัวความท้าทายเนี่ยที่คุณกำลังจะตื่นขึ้นในระหว่างที่เส้นทางนี้อาจจะมองไปเห็นสิ่งต่างๆในรูปแบบใหม่เป็นเส้นทางที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นมันเป็นเส้นทางที่อันตรายสำหรับพวกเขาที่นะคะพวกเขาอยากจะควบคุมคุณต่อไปเพราะ พวกเขาเกือบจะต้องปลุกให้คุณตื่น มีเดี๋ยวชีกำลังมีคำอยู่บนในหัวชีเดี๋ยวชีอ่านยอดหน้าเสร็จเดี๋ยวชีจะบอกนะเพื่อทำให้นะคะสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะสร้างให้คุณว่าคุณจะไปทางในทิศทางไหนต่อนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เราคิดว่าพวกคุณตื่นตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆและนั่นคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นเมื่อคุณเริ่มที่จะดึงพลังงานของคุณกลับคืนมาแต่ตอนนี้เราต้องการให้คุณควบคุมมันเพื่อตัดสินใจว่าความถี่คือความรู้สึกอะค่ะแบบไหนที่คุณต้องการ เอาจริงนะย่อหน้าเนี่ยก็คือเอาจริงแล้วว่าเขาก็ยืมมือด้านมืดนี่แหละคือให้เราตื่นรู้นะคะเพราะทุกเหตุการณ์ที่คนอื่นกำลังควบคุมมีคนพยายามควบคุมพวกเราอยู่แล้วมันกลายเป็นว่าเห็นทุกข์ถึงเห็นทางเอาง่ายๆทุกคนที่ตื่นรู้จริงๆแล้วก็เกิดมาจาก1ความเบื่อหน่าย ความทุกข์เราอยากออกจากทุกข์เราถึงแบบหาทางในการที่จะตื่นรู้ในการมองสถานการณ์เพราะฉะนั้นนะคะคิดถึงแบบจริงๆบางทีก็เหมือนแบบฝ่ายแสงก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกก็แค่แบบพอเขาทุกข์ปุ๊บก็เหมือนเสนอทางว่าทุกข์เหรอนี่มีทางออกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนแบบทุกข์เหรอพอมีใครมาบอกปุ๊บหันหลังอันนั้นก็คือกลับไปหลับต่อก็แล้วแต่เขานะคะต่อไปเขาก็บอกว่าเราได้มาถึงนะคะการถูกถามในกระบวนการเพื่อการยกระดับมากมายและสิ่งที่ผู้คนจำเป็นจะต้องทำมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากอย่างนั้นเลยเพียงแค่ทำซ้ำๆเป็นการนะคะวางเรื่องราวของคุณไว้นี่วางความรู้สึกของคุณที่ศูนย์หัวใจคือกลับมาที่ศูนย์ของหัวใจหากแล้วก็นะคะคุณจำเป็นจะต้อง grounding นะคะ grounding นี่คือการที่เอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาตินะคะอยู่กับดินอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยอากาศบริสุทธิ์นะคะนั่นคือการ grounding นะคะและเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี
และนำตัวคุณเองนะคะกลับไปสู่ที่ศูนย์กลางของหัวใจแค่นั้นทุกอย่างก็แทบจะดูแลตัวเองได้แล้วอันนี้เป็นวิธีง่ายๆแล้วก็แบบผ่อนคลายนะคะก็คือไม่อยู่กับปัจจุบันไม่คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตอันนี้แหละที่เขาบอกว่ามันแทบจะทุกอย่างจะดูแลตัวเองได้ปัญญายาณจะมาจากตรงนั้นนะคะ Connect Higher Self นะคะและนะคะแต่คุณต้องมีการฝึกฝนนะคะและสิ่งที่ช่วยเหลือทุกคนนะคะได้นั่นคือความรู้สึกประหม่าเล็กน้อยหรือความรู้สึกไม่มั่นใจซึ่งการฝึกนะคะเกี่ยวข้องกับการที่คุณสละเวลากลับเข้ามาอยู่ที่ศูนย์ของหัวใจแห่งนี้สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นคุณรู้สึกอย่างไรนะคะในชีวิตของคุณและนั่นจงเลือกความถี่ของคุณนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงและสำรวจความรู้สึกสงบความชัดเจนนะคะซึ่งเราจะให้คุณสำรวจแค่ 1-2 ความถี่เท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ย่อหน้านี้นะคะเหมือนเขาจะบอกว่าให้เวลาให้มีสติอยู่ที่หัวใจหายใจเข้าหายใจออกลึกๆแล้วก็กลับมาที่หัวใจคือความรู้สึกแล้วก็ออกกำลังกายไปอยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วนั่งสมาธิบ้างนะคะแล้วปัญญายาณจะโผล่ขึ้นมาคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้คุณอยู่กับความเงียบสงบนะคะนั่นคือการมีสตินั่นเองเขาก็บอกว่าเราจะไม่ทำมากไปกว่านี้เพราะว่าเรากำลังพูดถึงการเริ่มต้นนะคะที่จะรู้สึกพลังงานอันละเอียดอ่อนและเมื่อนะคะคุณมีหลายสิ่งที่หลายอย่างที่เกิดขึ้นทุกอย่างจะสูญหายไปพร้อมกับผสมปนเปดังนั้นนะคะจงเรื่องความถี่แล้วสังเกตว่ามันปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณอย่างไรมันอาจไม่ปรากฏขึ้นอย่างใหญ่โตตามที่คุณต้องการแต่มันนะคะอาจจะแสดงออกมาเล็กน้อยและมีการสำนึกรู้คุณและมีการซาบซึ้งใจและกับสิ่งที่แสดงออกมาแล้วมันจะนะคะช่วยในการสร้างในขณะที่คุณกำลังทำเช่นนี้เป็นวิธีที่รวดเร็วมากที่สุดสำหรับคุณเป็นกระบวนการยกระดับมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่าคุณกำลังมุ่งไปสู่พลังงานสู่สิ่งที่ต้องการและสะท้อนกลับมาหาคุณแล้วคุณก็จะรับรู้มันและช่วยในการขยายมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลยแต่พวกคุณส่วนใหญ่แค่ลืมทำหรือไม่คุณก็แค่คิดว่ามันจะต้องซับซ้อนมากกว่านี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอันยอดเนี่ยเขาก็บอกว่าให้คุณโฟกัสไปที่เพราะเราความถี่ที่ต้องการใช่ไหมคะก็คืออารมณ์ในด้านบวกแล้วก็มีการสำนึกรู้คุณก็คือขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตแล้วก็ซาบซึ้งของสิ่งในสิ่งที่แบบคือให้เรารักษาอารมณ์ในแง่บวกเข้าไว้อะค่ะอันนี้ที่พวกเขาบอกนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยการที่พวกเราฝึกรักษาในอารมณ์ในแนวเนี้ยสิ่งที่คุณรู้สึกอะค่ะมันก็จะเริ่มย้อนกลับมาเป็นสถานการณ์รอบข้างคุณมันเริ่มดีขึ้นทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะอันนี้กฎแรงดึงดูดอย่างแท้จริงนะคะแล้วเขาก็พูดถึงว่าผู้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าพีระมิดเขาสงสัยเรื่องพีระมิดเดอะพีก็บอกว่าตัวแทนของพีระมิดที่แตกต่างกันบนโลกแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆบนโลก E.T. เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในชีวิตประจำวันของมนุษย์ตั้งแต่เมื่อ 12,000 ปีที่แล้วดังนั้นนะคะมีจุดหนึ่งในสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นน้ำท่วมใหญ่นะน้ำท่วมอาณาจักรแอตแลนติสและลิโมเลียคุณเคยได้ยินไหมคะ ที่แผ่นดินมันกลับด้านนะความรู้และภูมิปัญญามากมายสูญหายไปและมันกลับมาอีกครั้งข้อความของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นคือการเตือนใจให้รู้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลว่ามีนะคะแง่มุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของคุณและ
เมื่อคุณได้ลองเห็นสถานที่นะคะที่ศักดิ์สิทธิ์และติดตามวัฏจักรตามดาราศาสตร์สิ่งนั้นนะคะจะเชื่อมโยงคุณเข้าสู่จักรวาลในรูปแบบที่แตกต่างไปสถานที่บางสถานที่นะคะสอดคล้องกับระบบดวงดาวที่แตกต่างกันบางครั้งจะสอดคล้องกับซีเรียสบางครั้งจะสอดคล้องกับโอไรออนบางครั้งเป็นพีดิสบางครั้งจะเป็นคาซิโอเปียและมีอีกอยู่มากมายนะคะอันนี้ถึงพีระมิดนั่นเองค่ะใครเป็นผู้สร้างพีระมิดคะคุณสงสัยไหมคะ ET ต่างดาวครอบครัวต่างดาวของเรานั่นเองค่ะเขาก็บอกว่าพีระมิดบอสเนียสอดคล้องกับพรีดิสส่วนมหาพีระมิดคือซีเรียสและโอไรออนแล้วเมื่อคุณนะคะมีจุดอื่นที่สอดคล้องกันโกเบลี่ทัปเป้ที่สอดคล้องกับซีเรียสนั่นคือสิ่งที่ช่วยย้ำเตือนให้รู้ถึงสถานที่ในจักรวาลและนะคะคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวและแบ่งแยกพวกคุณอาจเคยอาศัยอยู่ในระบบดวงดาวนะคะต่างๆนั้นบางคนอาจมีนะคะส่วนร่วมในสถานการณ์นั้นด้วยเมื่อนะคะพีระมิดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นได้เปิดการทำงานคุณจะมีความทรงจำนะคะเหล่านั้นอยู่ในตัวคุณและมันจะเป็นการเตือนใจถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้บางแห่งเป็นศูนย์พลังงานที่ถูกวางไว้บนเส้นทางและศูนย์พลังงานของโลกเพื่อขยายพลังงานและในบางครั้งคุณก็นะคะจะใช้มันเหมือนกับพลังงานไร้สายและเวลาอื่นๆมันเป็นสถานที่ที่รวบรวมความคิดเชิงบวกและความคิดดีๆเมื่อผู้ใช้งานได้จดจ่อความสนใจไปยังวิถีเชิงบวกนะคะในการที่อยู่และนั่นนะคะก็จะเกิดผลกระทบแบบระลอกคลื่นออกไปทั่วทั้งโลกสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายทั้งด้านบวกและด้านลบซึ่งมีความสอดคล้องและมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เป็นระยะเวลานานนับแสนปีจำนวนมากเป็นสิ่งที่มีชีวิตจากซีเรียสและโอไรออนที่ทำงานมากกว่าเล็กน้อยเพื่อควบคุมและวงการนะคะและด้วยความล่มสลายของแอตแลนติสพวกเขาก็สามารถทำได้แบบนั้นกับมนุษยชาติโดยตรงที่ว่าพวกเขาทำมากกว่าที่พวกเขาทำได้กว่าเมื่อก่อนคุณก็ยังเห็นถึงเศษซากนะคะของสิ่งที่หลงเหลืออยู่ที่นี่ นี่ค่ะที่เขาบอกว่า ET ทำลายโลกถ้าก็บอกแล้วไงว่าพวกเขาเคยล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะคะและตอนนี้ถ้าพวกเขาจะล้างพวกเขาก็ทำได้ตลอดเวลาพวกเขามีวิทยาการที่มันล้ำมากอะล้ำซะจนแบบทุกคนล้ำมากเขาทำอะไรก็ได้ดีดนิ้วทุกอย่างเขาเปลี่ยนได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะคะเขาเขาก็ยังจะเขากำลังจะบอกว่าถ้าเขาทำลายไปนานแล้วนะคะแต่เรามาถูกทางเพราะฉะนั้นเขาก็เพื่อช่วยเหลือเขาเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่เป็นครอบครัวของพวกเราเขาดูแลนะคะเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจักรวาลนั่นเองค่ะและผู้สัมภาษณ์นะคะเขาก็ถามว่ามนุษย์กำเนิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะเขาก็บอกว่าเดพีบอกว่าคุณถูกสร้างมาขึ้นมาในลักษณะเริ่มแรกคุณถูกดัดแปลง DNA พวกคุณถูกดัดแปลงเพื่อให้มีความลังหน้ามากขึ้นพวกคุณถูกควบคุมเล็กน้อยดังนั้นอายุไขของพวกคุณจะสั้นกว่าศักยภาพที่เป็นไปได้นะคะแต่อีกครั้งจำสิ่งที่เราพูดได้ไหมว่าเส้นแบ่งระหว่างการที่ต้องถูกการควบคุมนะคะการบงการในขณะที่พวกเขากำลังทำงานและเปลี่ยนแปลง DNA บางครั้งการทดลองทางวิทยาศาสตร์ก็มีวิธีการใช้ชีวิตแบบใหม่นะคะที่มากกว่าที่จะมีการคาดหวังไว้นั่นคือสิ่งที่มนุษยชาติเป็นอันนี้คือเขาก็เหมือนประมาณว่าเขาปรับเปลี่ยน DNA มาแต่ว่าชีวิตของพวกเราปัจจุบันเนี้ยวิทยาศาสตร์มันก็แบบมันพัฒนาขึ้นแล้วก็มันมีสารเคมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้พวกเราอายุสั้นลงนะคะเพราะฉะนั้นจังก์ฟู้ดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือสารสังเคราะห์นะคะทุกคนที่เขากำลังจะบอกนะคะแล้วเขาก็ได้พูดถึงอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ
หัวข้อนี้คือสั่นสะเทือนชีวิตเหมือนกันนะอาวุธนิวเคลียร์เขาพูดถึงการที่บนโลกเราและจักรวาลนะคะอาวุธนิวเคลียร์เขาบอกว่าเราจะยินยอมให้คุณสำรวจสักเล็กน้อยคุณเคยไปถึงจุดนั้นแล้วคุณมีประสบการณ์ที่เป็นการสั่นสะเทือนรู้ไหมเราเกลียดที่จะเซ็นเซอร์สายพันธุ์จากการสำรวจความถี่ดังนั้นเราจะอนุญาตให้คุณทำไปจนถึงจุดหนึ่งแต่จะไม่มากไปกว่านั้นเพราะพลังงานนิวเคลียร์และการปล่อยระเบิดส่งผลเสียอย่างมากมายต่อเวลาและอวกาศและพลังงานนั้นรู้สึกไปทั่วทั้งจักรวาลและอาจจะสร้างความเสียหายได้อย่างมากณจุดนี้มันไม่ได้รับอนุญาตให้นำมาใช้เป็นอาวุธบนโลกนี้แล้วเราจะเข้ามาแทรกแซงในเวลาที่ต่างกันไปเราได้มีการห้ามเทคโนโลยีบางอย่างไม่ให้มันเกิดขึ้นและทำงานได้แบบที่คุณต้องการเราทำงานบนโลกของคุณเช่นกันตอนที่คุณประสบปัญหานิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะที่เราช่วยเหลือไว้ในการลดทอนพลังงานบางส่วนลงมันจึงไม่ได้เสียหายไปมากกว่านั้นแต่รู้ไหมเรากลับมาที่คุณอีกครั้งคุณเข้าใจถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของตัวเองหรือไม่เราทำไปแค่ถึงจุดหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะเราไม่อยากพลาดบทเรียนไปจากพวกคุณไม่ควรใช้สิ่งเหล่านั้นในแบบที่คุณกำลังใช้อยู่เราเองได้จำกัดความเสียหายบางส่วนไว้แต่คุณรู้ไหมว่าพวกคุณหลายคนยังคนหวาดกลัวสงครามนิวเคลียร์และไม่จำเป็นต้องกังวลมากนักนะแม้มันอาจจะเป็นภัยคุกคามแต่มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นบนโลกของคุณอีกต่อไปเราจะไม่ยอมเราจะก้าวเข้ามาก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าสงครามแบบธรรมดาจะถูกหลีกเลี่ยงไปโดยปริยายเพราะนั่นเป็นสิ่งที่คุณและส่วนรวมเลือกที่จะแสดงออกในแบบเพื่อตัวคุณเองและปรารถนาที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้คุณตื่นขึ้นมาเพื่อบอกเราว่าไปถึงจุดนั้นที่เราเคยทำแล้วมันไม่ได้ผลเลยเราต้องมีวิธีการนะคะในการสื่อสารแบบใหม่ดังนั้นหมายถึงการกดดันผู้นำทางการเมืองของคุณในเรื่องที่คุณต้องการไม่ใช่สิ่งที่ผู้รับผิดชอบต้องการนี่คือจุดที่คุณกำลังจะไปถึง โอ้ยตื่นเต้นอะเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับรหัสแห่งแสงนะคะหรือการเปิดใช้การทำงานนะคะในระดับ DNA ของเราหรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่จะเรียกว่ามนุษย์ใหม่ การตระหนักถึงพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวเองการปรับจูนไปถึงระดับที่สูงขึ้นการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นการทำงานภายในของเราจะส่งผลต่อภูมิทัศน์ภายนอกได้นะคะเพราะว่ามันไปกำหนดก็คือโลกภายในเรากำหนดโลกภายนอกนั่นเองนะคะและสิ่งนี้นะคะจะกลับไปสู่แนวคิดของเวลาดังนั้นนะคะเมื่อคุณอยู่นะคะในการเปลี่ยนแปลงของการปรับการสั่นสะเทือนคุณสามารถพาตัวเองไปสู่เส้นเวลาในแบบอื่นได้รวมถึงนะคะการสอดคล้องในสิ่งนั้นแต่คุณจะต้องเลือกที่จะวางตัวเองให้อยู่ในปัจจุบันขณะที่มีศักยภาพในการเติบโตทางจิตวิญญาณและความสามารถในการให้บริการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งสองสิ่งจะเป็นจริงดังนั้นคุณจะเลือกสิ่งนั้นเสมอสำหรับคนคนหนึ่งอาจจะเลือกสถานที่ที่สงบสุขกว่าคนอื่นมากเพราะบุคคลนั้นไม่ได้เรียนรู้ที่จะพัฒนานะคะและยกระดับความถี่ได้เพียงพอเพื่อที่พวกเขาจะได้มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันมากและเส้นทางของพวกเขาอาจจะไม่เคยมาถึงเขาเลยไม่มีทางรู้เกี่ยวกับเพราะว่ามันเป็นจิตสำนึกของคุณที่จะเล่นกับความหนาแน่นคุณได้แบ่งการรับรู้ของคุณไปยังมิติ
ความเป็นจริงที่หลากหลายมิติ เมื่อคุณเข้าสู่ระดับมิติที่ 5 และสูงกว่านั้น คุณจะมีการตระหนักรู้ว่าการแบ่งภาคนั้นจะถูกลบออกไป แล้วคุณก็รู้ว่าตัวเองกำลังมีบทบาทคือตัวแปรที่กำหนดให้คุณสอดคล้องกับตัวเอง แต่คุณก็รู้ว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับทั้งหมด เป็นอยู่และที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็คุณก็รู้ด้วยความมั่นใจอย่างแน่นอนที่นี่คุณจะถูกปกปิดข้อมูลหลายอย่างมากมาย เป็นข้อมูลเกี่ยวกับภพชาติอื่นๆ และความเป็นจริงคู่ขนานอื่นๆ และประสบการณ์จากหลากหลายมิติ ที่คุณได้แบ่งออกไป เพราะมันมากเกินไป ถ้าคุณลงสู่ความหนาแน่นแบบนี้ คุณมีประสบการณ์ที่จำกัด การตระหนักรู้ที่จะจำกัด และสิ่งที่ได้มานั้นคือการเอาชนะเป้าหมายที่คุณกำลังติดม่านบังตาเหล่านี้นะคะ หมายความว่าคุณไม่สามารถมองเห็นความเป็นจริงที่อาจเกิดขึ้นได้คุณไม่สามารถมอบสู่อนาคต คุณไม่สามารถมองไปสู่อดีตและมากนักนะคะ ไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ก่อให้เกิดประสบการณ์ทางอารมณ์ที่แตกต่างไปสำหรับคุณในปัจจุบันขณะมันเหมือนกับการดูตัวอย่างหนัง และได้รู้ทุกฉากที่น่าตื่นเต้น และได้รู้ทั้งหมดล้วนต้องลุ้นอยู่ข้างหน้านะคะ และมันเป็นการปรากฏออกมาที่คุณจะได้ชมหนังทั้งเรื่อง คุณไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมจากในหนังเลย เพราะคุณรู้เรื่องหน้าแล้วนะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าการที่เรามามีประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วการที่เขามีมิติที่สูงกว่าเขารู้หมดอะค่ะมันเหมือนหนังทั้งเรื่องอะเขารู้หมดเลยว่าใครจะเอาโดดออกมานู่นนี่แต่ว่าการที่เราอะมาเกิดในโลกเนี้ยเราถูกลบความจำถูกต้องไหมคะมันเป็นอะไรที่เราจะต้องนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะต้องไปลุ้นเอาข้างหน้าเราไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะจิตที่ความสามารถพิเศษที่เราที่ทางมิติอื่นอะเขาเห็นว่าความเป็นจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะเขากำลังจะบอกว่าการที่เรามามีประสบการณ์ในแบบมนุษย์อะคือมันลุ้นดีว่ามันไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในข้างหน้าเราได้แค่อยู่กับปัจจุบันนะคะที่เขาบอกว่าเขาประสบการณ์แบบเดียวกันนี้มันกำลังเกิดขึ้นไม่มีอะไรน่าลุ้นนะคะตัวอย่างเช่นตัวละครคู่นี้กำลังจะตกหลุมรักกันแล้วอันนี้ถ้าแบบพอถ้าเราอยู่ในมุมมองของเขานะคะเขารู้หมดนะคะเพราะฉะนั้นการที่มาเป็นมนุษย์เขาก็บอกว่านี่มันคือการตื่นเต้นนะคะบอกดังนั้นนะคะสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับจิตวิญญาณไม่เพียงแต่กับประสบการณ์จากมิติอื่นๆที่มีเอกลักษณ์มากนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงแยกส่วนออกไปแต่อีกครั้งเมื่อคุณผ่านกระบวนการยกระดับเมื่อคุณวางตัวเองอยู่ในพื้นที่ศูนย์กลางของหัวใจคุณสามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดนั้นได้ทั้งหมดนะคะเพียงแค่คุณต้องก้าวออกไปนะคะหรือเปิดใจให้กว้างในการค้นหาว่ามันคืออะไรน่าสนใจกับคุณหรือคงความรู้ที่คุณสามารถแสวงหาหากคุณได้ออกไปมองนะคะข้อมูลจากชีวิตอื่นๆที่มันอ้างอิงกลับมายังชาตินี้ดังนั้นเมื่อคุณเริ่มที่จะมีความทรงจำในอีกชาติอื่นๆเป็นเพราะว่าคุณกำลังถูกเร่งความถี่แบบเดียวกันที่นี่ตอนนี้นะคะซึ่งมันอาจจะดูแตกต่างอย่างมากเมื่อมองดูอย่างนะคะผิวเผินแต่ไม่มีเหตุผลที่จิตวิญญาณจะเข้าใจถึงความทรงจำนั้นเว้นแต่นะคะมันจะมีค่าสำหรับคุณในช่วงเวลาเดียวกันหากคุณอยากทราบระบบดวงดาวอื่นๆคุณเลือกข้อมูลที่มีผลกระทบต่อคุณมากที่สุดในปัจจุบันณขณะนั้นนะคะคือวิธีการตั้งค่าของคุณที่นี่ตอนนี้ด้วยการแบ่งปันแยกทั้งหมดให้เมื่อคุณอนุญาตให้ข้อมูลจากมิติพิเศษเหล่านั้นเข้ามามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะไม่อย่างนั้นมันก็จะมากล้นมากเกินไปอันนี้ชีก็อธิบายเพิ่มนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ความทรงจำเก่าชีเริ่มกลับมานะคะในการที่เราจูน higher self หรือสิ่งหรือ intuition ของเราเนี่ยแล้วก็ชีมีประสบการณ์ที่ได้รับฟังคนที่เขาเหมือนย้อนอดีตชาติได้ระลึกอดีตชาตินะคะว่าเขาต้องทำสมาธิเพราะว่าข้อมูลมันเหมือน
มันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่แบบเรามันเข้ามาแบบเหมือนสมมุติเราได้1 เทราไบต์ใช่ไหมข้อมูลมันมาแบบ100,000 เทราไบต์อ่ะภาพมันมาแบบเยอะมากแล้วมันทำให้เขาสับสนเขาเลยต้องใช้การนั่งสมาธิอยู่กับปัจจุบันนะคะเพื่อให้ข้อมูลมันไม่ไหลมากเกินไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออาจจะขยายให้เพื่อนๆเข้าใจได้นะคะว่าคุณอาจจะเลือกแค่ประสบการณ์ที่คุณอยากจะมีความหมายที่คุณหาคำตอบนะคะไม่งั้นมันก็จะเยอะมากเกินไปนะคะแล้วผู้สัมภาษณ์นะคะก็ถามว่ารหัสแห่งแสงคืออะไรภาษาแห่งแสงคืออะไรนะคะมันเปิดการทำงานหมายความว่ายังไงนะคะเขาก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่การเขียนของสิ่งนั้นนะคะการเข้ารหัสในสิ่งนั้นยังคงมีแสงและเลขาคณิตอยู่และมันเหมือนกับการอ่านหนังสือหรือได้ยินหนังสือจากเทปมันเป็นผิววิธีการแตกต่างนะคะในการรับข้อมูลเข้ามาทั้งหมดและถูกเข้ารหัสด้วยข้อมูลเดียวกันแล้วก็ทำงานร่วมเขาเนี่ยทางเดอะพีทำงานร่วมกับเวนดี้นะคะด้วยรหัสแห่งแสงที่แท้จริงที่คุณจะรู้ว่าเธอได้ทำการเขียนอัตโนมัติดังนั้นเราจึงทำการเขียนโค้ดให้เธอสร้างขึ้นมาใหม่ในคอมพิวเตอร์นะคะดังนั้นมันจึงไม่สำคัญจริงๆไม่ว่าคุณจะได้ยินหรือได้เห็นคนบางคนอาจจะถามคุณว่ามันมีความรู้สึกเหมือนตัวอักษรไหมไม่หรอกมันเหมือนกับแนวคิดมากกว่าและเรามักจะนำเสนอในลักษณะวิธีเชิงเส้นที่จะเป็นรูปภาพแบบสุ่มแต่มันไม่จำเป็นต้องอ่านจากซ้ายไปขวาเพียงแค่คุณนะคะรับข้อมูลทั้งหมดในครั้งเดียวและแนวคิดนั้นจะถูกเข้ารหัสอยู่ในนั้นเพราะว่าชีดก็ติดตามFacebook นะคะของวินดี้แคนาดีเนี่ยว่าเขามาโพสแล้วเขาจะเอาเป็นรูปเหมือนแสงอะค่ะเหมือนแบบเป็นรูปแห่งแสงอะเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวฉันจะโพสอยู่ในคอมมูนิตี้แล้วกันนะหรือว่าเพื่อนๆก็ลองเซิร์ชได้นะคะวินดี้แคนาดีเดี๋ยวชิดพิมพ์ไว้ปักหมุดให้ใต้คลิปนะคะอันนั้นนะก็คือเหมือนเป็นรูปอะเป็นรูปเหมือนเป็นรูปแสงอะค่ะแต่ว่านั่นแหละเขาถูกเข้ารหัสไว้นะคะเขาสื่อสารผ่านตัวสัญลักษณ์พวกนี้เพื่อปลดล็อก DNA พวกเราด้วยนะคะต่อไปค่ะเขาบอกว่าความถี่จะปรากฏออกมาในรูปแบบเฉพาะและมันสามารถทำซ้ำในโครงสร้างของจักรวาลนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ไซมาตินะคะถ้าคุณมีทรายอยู่บนกระดาษและมีการเกิดเสียงขึ้นนะคะคุณจะพบว่านั่นสามารถสร้างให้เกิดเป็นรูปเลขาคณิตได้หลากหลายซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของจักรวาลที่แสดงออกมาโดยความถี่นั้นเหมือนกับตัวคุณเพียงแค่ซับซ้อนมากกว่าในโครงสร้างทางกายภาพแต่มันแสดงออกในสนามพลังของคุณเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะสิ่งนี้ในบางแง่ได้ย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องเวชศาสตร์การสั่นสะเทือนซึ่งเมื่อคุณได้เริ่มทำงานกับความถี่เลขาคณิตของความถี่จะปรากฏนะคะเป็นการสร้างที่เหมาะสมเพื่อให้พลังงานไหลเวียนไปในทิศทางที่ดีที่สุดในแบบเดียวกับที่จักรวาลถูกสร้างขึ้นมาและโครงสร้างในจักรวาลที่ชอบทำงานด้วยวิธีนี้คือวิธีที่รวดเร็วและประหยัดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือรับข้อมูลแค่มองเห็นจิตวิญญาณของเราก็จะจำข้อมูลได้แล้วก็ปรับพื้นฐาน DNA แล้วนะโอ้โหคือแบบจริงๆแล้วมนุษย์อะคือแบบเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะร่างกายเราสามารถปลดล็อกด้วยวิธีนี้ได้ด้วยนะคะแค่เห็นรูป แล้วเขาก็บอกว่าในการจัดวางอย่างเหมาะสมนั้นมันง่ายมากที่จะบรรลุผลแต่เมื่อคุณมีพลังและสิ่งต่างๆที่ยังไม่ลงรอยกันสิ่งที่ได้ถูกทำลายไปในสนามพลังของคุณมีเลขาคณิตที่ศักดิ์สิทธิ์บางส่วนหายไปในสนามพลังของคุณจากนั้นเลขาคณิตในภายในร่างกายของคุณก็เริ่มพังทลายลงเช่นกันเมื่อคุณทำงานด้วยการปรับจูนตัวเองคุณจะทำให้การสร้างที่เหมาะสมแข็งแรงขึ้นเป็นโครงสร้างเลขาคณิตของร่างกายผ่านความถี่ที่คุณยึดเอาไว้ซึ่งหมายถึงพลังงานสามารถไหลผ่านตัวคุณได้ดีขึ้นหมายความว่าพลังงานนั้น
ก็ไหลผ่านร่างกายได้ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกันทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่กับความลื่นไหลและโครงสร้างที่เหมาะสมของจักรวาลนั่นเองคือเลขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์มันเป็นพื้นฐานนะคะส่วนขององค์ประกอบของจักรวาลในรูปแบบที่ไม่มีสิ้นสุดได้ถูกสร้างและประกอบเข้าด้วยกันเพื่อสร้างความเป็นจริงของคุณอันนี้เดี๋ยวชิคขออธิบายต่อนิดนึงนะคือการที่เราเสียสมดุลนะคะจริงๆแล้วเราเกิดมาใช่ไหมเราเกิดมาพร้อมเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์ใช่ไหมแต่ว่าการใช้ชีวิตของเราอะค่ะการที่เราความกลัวความกังวลความเชื่อใดๆอะมันเลยทำให้เลขาคณิตอันนี้ที่ชิตตีความอธิบายว่าเลขาคณิตของเราอะมันหายไปมันเริ่มเหมือนคนที่จูนชิดาเป็นคนที่มีเซนส์ตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะแต่พอเซนส์หายเพราะว่าเรากลัวเรากังวลเราใช้ชีวิตเราไปกลายไปเป็นสิ่งที่สังคมบอกอะไรอย่างเงี้ยเซนส์มันเลยหายอันนี้แหละชิดถึงมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าแล้วมันเลยเลขาคณิตนะคะความศักดิ์สิทธิ์ของเรามันเลยหายเซนส์ของเราเลยหายไปด้วยนะคะสัญชาตญาณการอย่างรู้ของเราเพราะว่าพวกเราเกิดมาพร้อมจิตอย่างรู้นะคะการอย่างรู้ของพวกเรามีตั้งแต่เกิดทุกคนนะคะไปกันต่อค่ะแล้วเขาก็บอกว่าก็มีในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ถูกควบคุมนะคะในแง่ที่ว่ามีเส้นบางๆอยู่ระหว่างความยากอยู่บ้างเพราะว่ามีก้านที่แตกแขนงขนาดใหญ่ทั้งทั่วทั้งจักรวาลอาวุธนิวเคลียร์เป็นส่วนหนึ่งนะคะในกรณีที่หายาอันนี้คนผู้สัมภาษณ์นะคะเขาถามถึงว่ามีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยจากที่ดาวดวงอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในจักรวาลของเราเขาก็บอกว่าอาวุธนิวเคลียร์เป็นกรณีหนึ่งที่หายากและรู้ด้วยว่าสิ่งเหล่านี้ถูกไปใช้ในดาวเคราะห์อื่นๆที่มีขนาดใหญ่กว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถูกนำไปใช้ในส่วนอื่นของกาแล็กซี่แต่แล้วมันยังไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะดาวเคราะห์ถูกระเบิดไปมันมีผลกระทบที่ไม่คาดคิดและนั่นจึงส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นเพราะคุณเป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่มีข้อจำกัดบางอย่างที่ถูกนำมาใช้เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของการทดลองไว้และมันเป็นผลกระทบต่อสิ่งที่มีชีวิตมากมายเนื่องจากถ้าคุณเป็นเพียงดาวเคราะห์ที่โดดเดี่ยวและคุณกำลังสำรวจสิ่งนี้ขณะเดียวกันผลกระทบแบบระลอกขึ้นไม่ได้รุนแรงเท่าที่ควรนะคะบางอย่างอาจจะถูกได้รับการอนุญาตหากคุณต้องการเช่นนั้นเพราะสิ่งนี้เป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่ใช่แล้วและสิ่งที่มีชีวิตประเภทหนึ่งก็คอยเฝ้าดูแลคุณอยู่นั่นก็คือครอบครัว ET ต่างดาวของพวกเรานั่นเองค่ะเขาคอยปกป้องพิทักษ์เราอยู่นะคะจากพวกเราเอง และทำให้แน่ใจว่าในแง่ของการพัฒนาของคุณและความสมบูรณ์ของระบบนั่นเองนะคะการกระทำของคนบางกลุ่ม ของพวกเรานะคะนิวเคลียร์นั้นสามารถระเบิดดาวโลกของเราได้และมีผลกระทบต่อนะคะระบบนิเวศของจักรวาลนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเข้าใจและให้อภัยพวกเขาเนาะให้ความรักพวกเขานะคะเพราะเขาอาจจะกำลังที่จะต้องตื่นรู้นะคะไปกันต่อค่ะนั่นย่อมมีบางสิ่งนะคะที่ไม่ได้รับอนุญาตเกิดขึ้นซึ่งไม่ได้มีมากนักเพราะเราต้องการให้คุณสำรวจและมีเจตจำนงเสรีในการฟรีวิลนะคะอิสระแต่อาวุธนิวเคลียร์เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่มีขนาดใหญ่ของมันเทคโนโลยีของคุณสามารถทำงานได้แค่บางส่วนอยู่กับวิธีการและการใช้และความรุนแรงของมันบางอย่างถูกบล็อกเอาไว้ไม่ให้สามารถใช้งานได้เพราะมันมีการทำลายล้างมากจนเกินไปและนั่นนำไปสู่คำถามที่อันนี้คือผู้สัมภาษณ์นะคะเขาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนดาวอังคารเขาบอกว่าดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่ตอนนี้กำลังถูกควบคุมและวงการ
เมื่อเราพูดถึง E.T. พวกเขาเคยอยู่บนดาวอังคารในยุคแอตแลนติสของคุณ และเมื่อแอตแลนติสล่มสลายพวกเขาจำนวนมากก็อพยพมายังโลกนี้พวกเขาได้ทำการทดลองบางอย่างที่ทำงานไม่ดีบนดาวอังคารส่งผลเสียต่อชั้นบรรยากาศและเกิดการทำลายล้างระดับหนึ่งบนดวงดาว ที่พวกเขาต้องย้ายไปอยู่ใต้ดินสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ได้ไปอยู่บนใต้ผิวดินและนี่คือนะคะจุดเริ่มต้นที่คุณค้นพบว่าในดาวเคราะห์ทุกดวงมีแกนกลางของดาวเคราะห์ที่เป็นเหมือนดวงอาทิตย์เล็กๆดังนั้นสิ่งที่คุณได้รับจากดวงอาทิตย์ของคุณก็ได้รับพลังงานลักษณะนี้เดียวกันกับพระแม่ธรณีผู้เปล่งแสงออกมาจากภายในโลกของเรานะคะและมีอารยธรรมนะคะจำนวนมากที่อยู่ภายใต้โลกที่ตามที่เป็นอยู่แบบเดินที่เจริญรุ่งเรืองนะคะด้วยเหตุนี้เขาบอกว่าการเสริมพลังนะคะความชัดเจนและเราคิดว่าปัญญาญาณนั่นคือ3สิ่งที่เราจะพูดนะคะในตอนนี้ไม่มีอะไรที่คุณต้องรู้หรือจำต้องทำจริงๆในตอนนี้นะคะมันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้รับทางจิตวิญญาณของคุณที่จะเคลื่อนออกไปสู่พลังงานนั้นเมื่อคุณพร้อมนะคะโดยทั่วไปและสิ่งที่เราแนะนำก็คือให้คุณทำ3 ครั้งต่อวันนะคะมันเป็นระยะเวลาติดต่อกัน3 วันคุณสามารถกลับมาดูบันทึกหรือฟังมันได้อีกครั้งถ้าคุณต้องการอันนี้คือเสียงคือภาษาแห่งแสงนะคะภาษาแห่งแสงคือการเสริมพลังนะคะและการปลดล็อก อันนี้ถ้าใครนะคะอยากฟังแล้วก็เขาบอกแนะนำว่าให้ทำ3 ครั้งแล้วก็ติดต่อกัน3 วันนะคะเดี๋ยวชิจะลงคลิปนะคะที่เป็นภาษาแห่งแสงของวินดี้ที่เขาแบบชาแนลเนาะแล้วเมื่อคุณนะคะเขาบอกว่ามันคุณต้องการจินตนาการนะคะถึงการเชื่อมต่อกับปัจจุบันขณะอีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณมีประสบการณ์แล้วมันจะถูกบันทึกในสนามพลังของคุณดังนั้นสำหรับมนุษย์การได้ยินมันนะคะจะมีความสมจริงมากกว่าแทนที่จะจินตนาการไว้ในหัวฉันต้องมีพลังมากกว่านี้หรืออะไรไม่ใช่ประมาณนั้นนะคะเมื่อคุณได้เชื่อมต่อกับปัจจุบันอีกครั้งคุณจะกระตุ้นไปสู่พลังงานนั้นซ้ำและจดจ่อไปยังพลังงานของคุณเพื่อทำการให้เกิดการสอดคล้องของความถี่เหล่านั้นและนั่นนะคะคือสิ่งที่ภาษาแห่งแสงทำงานในความเป็นจริงแล้วนะคะภาษาแห่งแสงมีไว้เพื่อให้คุณช่วยปรับให้เข้าสู่ความถี่โดยเฉพาะที่เวนดี้พูดถึงในตอนต้นนะคะว่าจะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆเข้ามานะคะไม่ได้ชัดเจนเสมอไปมันไม่เหมือนกับตอนที่คาซิโอเปียเข้ามาแล้วก็แบบโอไลออนมันมีหลายร้อยสิ่งมีชีวิตนะคะที่จะผสานพลังเข้ามาก็คือถ้าในปีถ้าเขาโชว์อัพแล้วค่ะเขาเผยตัวแล้วคือเขาพูดภาษาแห่งแสงแต่ว่ามันจะมีหลายสำเนียงมันเหมือนภาษาอังกฤษแต่ว่ามีหลายสำเนียงอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าภาษาแห่งแสงเป็นภาษากลางที่กาแล็กติกหรือว่าจักรวาลของเราพูดนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะคะว่าให้เราฟังภาษาแห่งแสงไว้นะคะเขาบอกว่ามันก็จะคุณจะไม่รู้เสมอไปและไม่จำเป็นสำหรับคุณที่ต้องรู้เพราะเราจะพูดจากข้อมูลทั้งหมดที่เราให้กับคุณหากวันนี้คุณมีบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงใจก็ปล่อยมันไปนะคะแล้วถ้ามันเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องตระหนักรู้ในจิตสำนึกของคุณแล้วก็มันจะหวนคืนกลับมาดังนั้นนะคะเราต้องการให้คุณใช้วิจารณญาณของคุณเพื่อเรียนรู้ที่จะไว้วางใจและให้ยืนหยัดในพลังของคุณเอาล่ะตอนนี้ไม่มีอะไรที่คุณจำต้องรู้หรือจำเพียงคือคุณทำแค่เพียงต้องหลับตาและก็หายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกัน
ต่อไปนี้นะคะคือภาษาแห่งแสงค่ะ Ijokoto arramedibidijikati inda arramedibidijikata patakadrijititi bidikata arramedibidikata arramedinijititi arramedasakatora athanakateri ishinenekiti isana adada era arramedibidijikata patakatai inda arramedijitutora pasakatanna ara aishishakatai inda ora amedibidijitutora arramedibidijikata patakatai hisa jidata arramedibidikata patakadiri dua bedibidijikata pasakata arramedibidikata patakarai ida anbara aishajakata hasatoto Rabedibidijukate in the day, Bedijunduri, Rabedibidijukate, Kota, has a Arramedibidijukate in the Arabedi. Rabedibidijukta under the Eza, Juto, or Rabedibijuto, Imbadijidai, his Ankatora, Asana Ishin, Eza, Tukotora, I, Kotora, Nanakate, Bidibidijukata. Hasakata anda de doing the duera ra where the Bishop in the Dai, Shatakadai, in the Due, Menabishukati, Berabishukati, Hista, Akata. และผู้นำทางนะคะคือเดอะพีเขาก็บอกว่าสิ่งสำคัญนะคะที่คุณต้องแน่ใจว่าคุณได้ดื่มน้ำในปริมาณที่มากพอจงให้เกียรติร่างกายของคุณและสิ่งที่ร่างกายร้องขอประสบการณ์ของทุกคนนะคะในการทำงานกับภาษาแห่งแสงจะแตกต่างกันทุกครั้งนะคะที่พวกเราได้มีการเชื่อมโยงกับมันดังนั้นทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคุณกับสิ่งที่ตรงกับคุณและสิ่งที่คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงและทั้งหมดนั้นนะคะโดยรู้ว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรอย่างเข้มข้นหรือไม่รู้สึกอะไรเลยคุณยังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะที่จะได้รับจากมันดังนั้นนะคะจงให้เกียรติกับร่างกายที่ร่างกายคุณร้องขอเพราะว่าคุณอาจรู้สึกว่าอยากขยับขึ้นมาอยากเหมือนออกกำลังกายหรืออยากขยับน้อยลงนะคะหรือการทานอาหารที่แตกต่างไปหรือการเข้านอนที่เร็วขึ้นการงีบหลับก็ได้ไม่ว่าอะไรต่างๆนะคะนั้นดีทั้งหมดจะให้นะคะแต่ให้ดื่มน้ำปริมาณที่มากเพื่อช่วยในการเคลื่อนความถี่ไปทั่วร่างกายนะคะและชะล้างสิ่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาและเขาก็บอกว่ามีเพื่อนผู้สัมภาษณ์ค่ะเขาบอก2 คำถามสุดท้ายสั้นๆนะคะเพราะว่าเขาพูดถึงสิ่งที่มีชีวิตทางที่อยู่ที่โลกของเรานะคะก็คือ ET ที่อาศัยอยู่บนโลกของเราเขาบอกว่ามีสายพันธุ์ที่อยู่บนโลกของเราแต่ว่าคุณไม่เคยรู้จักนะคะมีจำนวนมากและกำลังทำการทดลองแบบผสมผสานในมหาสมุทรของพวกคุณด้วยมียานอยู่ใต้น้ำมีการทดลองแบบผสมผสานเกิดขึ้นมากมายอย่างไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมนุษย์แต่จำไว้ว่ามีสารพันธุกรรมมาจากดาวหลายพันดวงดังนั้นสิ่งมีชีวิตทางน้ำของคุณบางชนิดอาจจะมีการพัฒนาอย่างสูงนะคะในระดับจิตสำนึกมีวิวัฒนานะคะการในระดับสูงขึ้นกว่าเวอร์ชันนะคะของสายพันธุ์เหล่านี้อาจจะมีการพัฒนาอย่างสูงเป็นสายพันธุ์ที่โดดเด่นที่เดินทางมายังโลกนี้และกำลังทำงานร่วมกับญาติห่างๆของพวกเขาเพื่อเข้าถึงพลังงานแบบกลุ่มของพระแม่ธรณีอย่างแท้จริงและนะคะมีการทดลองแบบลูกผสมทุกประเภทที่กำลังดำเนินอยู่มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆเหล่านี้ที่สามารถนะคะเข้าใจตัวเองได้แล้วก็บอกว่าคุณมีคำพูดปิดท้ายไหมเขาบอกถามเดอะพีอะค่ะว่าท้ายนี้อยากจะบอกอะไรไหมเดอะพีเขาก็บอกว่าคุณเป็นที่รักอย่างมากคุณถูกดูแลคุณถูกเฝ้ามองนะคะให้การช่วยเหลือคุณคือความซาบซึ้งนะคะเขาซาบซึ้งอย่างยิ่งคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดว่าตัวเองรู้คุณพิเศษมากทุกคนนะคะคือประกายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเรารู้สึกสำนึกรู้คุณที่ได้มีโอกาสเชื่อมต่อนะคะกับคุณและได้ใช้เวลาอยู่กับคุณและแบ่งปันองค์ความรู้กับ
คุณเราเรียนรู้มากมายจากคุณสอนเราทุกวันถึงการมีอยู่แต่บ่อยครั้งนะคะที่คุณว่าโลกของเรานี้นะคะเป็นโรงเรียนระดับเริ่มต้นแต่เขาบอกว่าแท้จริงแล้วนะคะโลกของเราคือโรงเรียนสำหรับผู้เชี่ยวชาญและคุณจะต้องประสบความท้าทายของสิ่งต่างๆครั้งแล้วครั้งเล่าไปตลอดชีวิตและพวกคุณบางคนจะกล่าวโทษตัวเองด้วยว่าการพูดว่าทำไมฉันถึงต้องทำรูปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ารูปแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคุณมีความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นดังนั้นนะคะโปรดอย่าดูแคลนตัวเองให้เกียรติตัวคุณเองให้เกียรติแสงสว่างของคุณตัดสินใจว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรและสิ่งที่คุณต้องการจะสร้างในแต่ละช่วงเวลาและจงนะคะรู้ว่าคุณทั้งหลายได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่รอบตัวคุณเพื่อใช้จิตดลบันดาลให้ทุกสิ่งปรากฏขึ้นในความเป็นจริงทางกายภาพคุณสามารถเรียกหาเราโดยตรงได้โดยไม่ต้องจำเป็นต้องพึ่งเวนดี้เลยเพราะว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือแค่ grounding นะคะคืออยู่กับธรรมชาติก็คืออยู่กับพื้นหญ้าอยู่ไปกับน้ำอยู่กับต้นไม้นั่นเองค่ะกลับไปสู่กลับไปสู่หัวใจของคุณเองศูนย์กลางของหัวใจนะคะแล้วก็ถามคำถามของคุณนะคะจากนั้นคุณจนกว่าคุณจะได้รับคำตอบนะคะแล้วเขาบอกว่าจนกว่าพวกเราจะได้ยินเสียงของคุณเราจะอยู่รอบๆคอยเฝ้าดูและเฝ้าส่งนะคะคำอวยพรดีๆมาให้คุณอย่างมากมายจบค่ะการแปลนะคะต้องขอบคุณนะคะพี่ซินจากช่องนะคะ Book for Life ด้วยเพราะว่าชีด้าไปเจอคลิปนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มาแนะนำนะคะให้พี่ซินในการแปลภาษาไทยเพื่อที่จะให้ช่อง Book for Life ค่ะเพื่อนๆอาจจะไปติดตามช่องนี้ได้นะคะเพื่อให้คนไทยอีกมากมายนะคะได้รู้นะคะว่าต่างดาวเขานะคะเป็นครอบครัวของเราเขาช่วยเหลือเราอยู่แล้วเขาก็กำลังนะคะจะปรากฏตัวแล้วพวกเราจะไม่ต้องนะคะหาเงินนะคะพวกเราไม่ต้องหาเงินแบบเดิมแล้วพวกเราจะได้นะคะใช้ชีวิตแบบทำอะไรก็ได้ที่เรารักนะคะเรามีแพชชั่นเพราะฉะนั้นนะคะขอให้ทุกคนวางใจว่าอนาคตที่มันกำลังมาถึงในชาตินี้แน่นอน ในชาตินี้นะคะไม่ใช่ชาติหน้า2 ปีนะคะตั้งหน้าตั้งตารอระหว่างนี้นะคะชิก็อยากจะขอให้ทุกคนถ้าเจอดราม่าอะไรก็ทำงานกับตัวเองนะคะปล่อยวางแล้วก็คุณแค่ต้องมองเห็นว่ามันเหมือนละครนะคะว่าเวลาคุณจะเข้าฉากคุณอ่านบทแล้วว่าเดี๋ยวอันนี้จะเข้ามาเดี๋ยวนู้นจะเข้ามานะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์ที่เกิดในชีวิตของเราค่ะเป็นไปเพื่อการเรียนรู้เพราะทุกวันนี้ยกตัวอย่างนะคะเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยชีก็จะมองว่าเนี่ยคือนี่เป็นบททดสอบนะนี่คือแบบเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้เราสามารถมองเห็นแง่มุมของเหตุการณ์แล้วนำกลับมาแบบมองในตัวเองว่าเฮ้ยเรายังมีตรงนี้อยู่นะเราต้องทำงานกับตัวเองอะค่ะแล้วพอทำงานกับตัวเองได้เสร็จปุ๊บทุกอย่างมันไม่เกิดขึ้นเลยต่อให้มันเกิดขึ้นอีกแต่เราไม่ได้รู้สึกแบบเดิมมันเลยทำให้รู้ว่าเราผ่านเพื่อเตรียมเข้า 5D อย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วกันนะคะข้อความที่ชาวพีเดียนหรือเดอะพีเนี่ยเขามาบอกนะคะก็เพื่อให้เราเตรียมพร้อมนะคะให้เราวางใจว่าเราอนาคตเราจะมีพลังงานฟรีใช้เราไม่ต้องหาอยู่หากินเพื่อที่จะแบบเอามาจ่ายค่าน้ำค่าบินค่าไฟค่าอาหารทุกอย่างมันจะถูกจัดสรรแบบฟรีนะคะเงินจะไม่ได้มีความหมายมีค่าเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้อาจจะมีนะคะแต่จะถูกเฉลี่ยให้เท่ากันแล้วให้คนนะคะจินตนาการว่าโอเคอีก2 ปีนะไม่เป็นไรนะคะช่วงนี้ก็ทำงานกับตัวเองอยู่ให้มีความสุขไปนะคะแล้วก็ขอให้กลับมาดูแล
ร่างกายของตัวเองนะคะกินอาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาตินะคะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงแล้วเอาจริงๆแล้วที่จะบอกอะไรให้ไหมว่าที่มาแปลคลิปเนี้ยเพราะว่าตอนแรกกะจะแปลแล้วก็แบบเดี๋ยวค่อยแปลแหละแต่พออันนี้พูดแบบไซไฟนะ ฟังไว้แบบเผื่อใครอยากรู้นะคะว่าทำไมถึงต้องมานั่งพูดยาว2 ชั่วโมงแบบนี้นะก็คือในฝัน ในตอนแรกแบบในจิตอะเราเห็นแล้วแหละว่าเรารู้ว่าเราต้องแปลแต่ว่าเหมือนแบบยังไม่ทำสักทีหลังๆอะสารเขาเริ่มมาบอกในฝันนะคะย้ำ2 รอบแล้วก็เลยทำก็ทำค่ะหนูด่วนให้เลยนะคะหนูด่วนให้เลย คือมันเป็นเอาจริงๆแล้วนะคะมันคือข้อความอะที่ตอบโจทย์นะคะว่าใครที่กำลังทั้งเรื่องชีวิตอนาคตด้วยแล้วก็ชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็เราเกิดมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพราะชีก็มีคำถามว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละเราเป็นผู้พิทักษ์จักรวาลเราเป็นฮีโร่พิทักษ์โลกนะคะแล้วก็พิทักษ์จักรวาลด้วยการนะคะเราแค่กลับเข้ามานะคะสู่ศูนย์หัวใจคือปัญญายาณอย่างรู้เชื่อมต่อ higher self พวกเขาคือ higher self ของพวกเรานั่นเองค่ะก็คลิปนี้ตื้นตันมากอะใช้เวลา1 วันในการอัดนะอัดพาร์ทหนึ่งแล้วก็ไปกินข้าวไปออกกำลังกายเพราะว่าเอาจริงๆเราใช้พลังงานเยอะนะคะแล้วก็ตั้งแต่ต้นคลิปอะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงตีดอะคือชิดเหมือนรู้สึกว่าพวกเขาเหมือนมาส่งเพราะว่าปกติบ้านชิดเสียงไม่ร้องแบบนี้นะแล้วพออัดคลิปปุ๊บอะเสียงแบบเสียงหน้าเสียงตู้เตาอบอะคือดังเหมือนแบบเขาบอกว่าเราอยู่ที่นี่นะ เราเป็นกำลังใจเราเชียร์ให้อยู่ ถ้าทุกคนฟังต้นคลิปนะจะมีเสียงแบบเสียงดังๆอะปี๊บปี๊บอะไรนั่นอะก็เลยแบบเป็นสัญญาณที่ดีว่าขอบคุณมาให้กำลังใจหนูนะหนูก็ใช้พลังงานเยอะมากเอาพูดตรงๆเลยนะว่าโอ้โหนี่คือการแบบน้องๆ channeling เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังใจว่าทุกคนจะสนุกสนานนะว่าฟังไว้เป็นเรื่องเล่าแล้วกันฟังไว้เป็นสนุกเพราะว่าฟังแล้วอะรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหวังฟังเรารู้สึกว่าปัญญายาณพัฒนานะสำหรับชีทเองนะคะมันคือตอบโจทย์เพราะว่าชีทเองก็แบบเราก็คิดว่า2 ปีจะหาเงินยังไง5 ปีจะหาเงินยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยพอได้รู้ข้อมูลเนี้ยเรารู้สึกว่าวางใจแล้วก็โอเคเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปแหละ slow life ของเราอยู่ง่ายกินง่ายเป็นเศรษฐีที่อยู่ง่ายกินง่ายใช้ชีวิตแบบสมถะแล้วเราก็มีความสุขมากในตอนนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ไปด้วยกันนะคะข้อมูลข้อรู้ต่างๆใดๆวันนี้ถ้าตะกุกตะกักไปบ้างนะคะก็ขออภัยนะเพราะว่าพลังงานมันแบบล้นมากจริงๆว่าเอาจริงๆแล้วชีก็เป็นคนที่อ่านหนังสือไม่คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนอะคือเรื่องอ่านหนังสืออะหน้าห้องอะพูดไม่ออกเลยอะคือแบบนี่คือการชาเลนจ์มากนะคะออกมาทำช่องอะที่การอ่านเนี่ยเพราะปกติแล้วจะเป็นคนที่ไม่มีสคริปต์แล้วพูดออกมาเหมือนแบบข้อมูลที่เราดาวน์โหลดที่ที่เราเชื่อมต่อเขาก็จะไหลออกมาแบบเราพูดแบบอัตโนมัติแล้วค่ะแต่ว่าการที่เนี่ยอันเนี้ยชิดคือต้องเอามาแปลนะคะจากคลิปของ Book for Life ของพี่ซินนะที่ชิดให้รบกวนให้พี่ซินแปลแล้วทำมาเป็นตัวหนังสือแล้วชิดก็ต้องอ่านนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็หวังใจว่าเพื่อนๆจะนะคะฟังอย่าง ตื่นเต้นละกันนะเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆค่ะที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะขอให้เพื่อนตื่นรู้นะคะสงสัยอะไรมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างใต้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัวเรื่องภารกิจหรือการตื่นรู้อย่างเงี้ยค่ะชีทมีนะคะการปรึกษาส่วนตัวด้วยนะคะเข้าไปดูได้ที่นะคะที่ปักหมุดนะคะที่ปักหมุดไว้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ทุกคนฟังวันนี้แล้วคงจะได้คำตอบอะไรหลายอย่างฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็กดแชร์คอมเมนต์นะคะคุยกันได้นะคะเป็นกำลังใจให้กันว่ามีประสบการณ์แบบไหนนะคะขอบคุณค่ะ